ผู้กองเคยบอกไว้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้มันมีของแก้กันพระธุดงค์ที่เลี้ยงผมมาท่านก็พูดไว้เช่นนี้เพียงแต่ว่าเราจะรู้หรือไม่เท่านั้นแหละจอมพรานหันขวาไปจ้องหน้าเร็วแกหมายความว่ายังไงเหนือซ้ายน้ำตะกุภูเขาตากแห้งเผาไฟให้เกิดควันโชยไปถูกใครคนนั้นก็จะหลับเป็นตายนี่เป็นความจริงแต่หัวว่านชนิดหนึ่งทุกให้แรงผสมกับเหล้าแต่ยิ่งให้ทั่วจมูกปากจะช่วยกรองพิษควันสลบนั้นผู้กองทราบมาบ้างหรือเปล่ารับพินงานตาสว่างวาวขึ้นทุกคนจ้องไปยังเงยสายเป็นตาเดียวด้วยสังหรณ์แห่งความหวังเงยสายนี่แปลว่าเธอรู้วิธีแก้อย่างนั้นเหรอดารินร้องถามมาเร็วปรือริมฝีปากเป็นมุมสวยของใบหน้าประหนึ่งหุ้มห่อด้วยทองแดงนั้นสยายกว้างออกไปจนเห็นฟันเงยสายเคยใช้ยาสะกดชนิดนี้กับกองทหารพม่าเมื่อครั้งยังอยู่ในหน่วยจู่โจมของกองโจรกระเหรี่ยงถ้าไม่รู้วิธีแก้ก็ใช้ยาสะกดนี้ไม่ได้เพราะจะต้องถูกเขาเองด้วยแล้วว่าอย่างว่านั่นน่ะเราจะไปหาได้จากที่ไหนทางการหัวหน้าคณะถามสวนมาอย่างรีบร้อนแทนคำตอบร่างนั้นลุกขึ้นยืนเดินตรงไปที่ย่ามส่วนตัวอึดใจเดียวก็เดินถือหัวว่านชนิดหนึ่งลักษณะกลมแบนเหมือนลูกสะบ้ามีรากรอบตัวเป็นสายอันขนาดเท่ากำปั้นออกมาเดินกลับเข้ามาโชว์ให้ทุกคนดูโดยไม่กล่าวคำใดทั้งสิ้นรับพินเอื้อมมือมารับไปพิจารณาดูเป็นคนแรกแล้วส่งเวียนต่อไปให้คณะนายจ้างของเขาตามลำดับเสียงชายยันพึมพำออกมาอย่างปิติว่าให้มันได้อย่างนี้สิพระเจ้าพระคุณเอ๋ยเชษฐาผู้ถี่ถ้วนรับไปดูเป็นคนสุดท้ายแล้วเหลือบมองพระใหญ่อย่างขอความเห็นเหมือนจะยังไม่แน่ใจนักยื่นส่งคืนไปให้รับพินกับริมฝีปากพูดแผ่วต่ำขณะที่พลิกกลับไปมาในมือมีว่านหนึ่งชนิดหนึ่งพวกตะนุเรียกในภาษาของเขาแปลออกมาตรงกับคำว่าว่านพระอาทิตย์ลักษณะกลมแบนมีรากเป็นรัศมีออกรอบตัวคุณสมบัติของมันก็คือเป็นยากระตุ้นอย่างแรงทำให้ตาค้างไม่ง่วงไม่เพลียไม่มีทางจะนอนหลับประสาทลงได้จนกว่าฤทธิ์ของมันจะหมดผมก็ไม่เคยเห็นมาก่อนเพิ่งจะได้รับทราบมาจากพรานเก่าๆเท่านั้นไม่ทราบว่าจะเป็นว่านชนิดนี้หรือเปล่าตอนนั้นก็สรุปได้เลยใช่มันแน่ๆแล้วใช้ยาลงความเห็นมาอย่างมั่นใจทันทีที่เขากล่าวจบเราไม่มีทางจะเลือกเป็นอย่างอื่นนอกจากจะต้องยอมเชื่อเงยสายในภาวะเช่นนี้พรานใหญ่ว่าแล้วไปทางหัวหน้าคณะเป็นอันว่าเรามีสิ่งป้องกันยาสะกดของมันแล้วครับโดยฝากความหวังไว้กับเจ้าวันประหลาดอันนี้เชิดขาตาเป็นประกายมองหน้าทุกคนที่ล้อมวงประชุมเครียดอยู่มันจะต้องเข้ามาเมื่อแน่ใจว่าพวกเราหลับกันหมดแล้วเขาพูดอย่างใคร่ครวญระมัดระวังตาหลีลงเหมาะที่สุดแล้วดักเอาตัวลูกชายหัวหน้าใหญ่ของมันนี่ได้ถ้าเราได้ตัวมันขณะที่มันยังมีชีวิตก็จะมองเห็นลู่ทางที่จะติดตามเมย์ได้หรือคุณว่ายังไงครับนั่นเป็นวิธีเดียวที่เราเห็นความหวังรับพิมพ์ก้มศีรษะและโยนว่านไปให้เงยสายออกคำสั่งโดยเร็วจัดการตามวิธีของแกให้พวกเราทุกคนเร็วเงยสายรับว่านไปใช้มีดฝานออกเป็นชิ้นแจกจ่ายให้จนครบคนแล้วทุบแหลกเป็นฝอยเอาลำปากของขยิบเคล้าผสมจนชุ่มขยี้ละเลงลงที่บริเวณจมูกและริมฝีปากเป็นตัวอย่างให้ดูไม่กี่อึดใจหลังจากนั้นทุกคนก็ปฏิบัติตามโดยเร็วแม้กระทั่งสัตว์ป่าผู้ยังตกอยู่ในฐานะคนป่วยและจบเกิดชายตองเหลืองที่ลอบเข้ามาส่งข่าวกลิ่นของว่านประหลาดฉุนเฉียวชวนเครื่องเย็นอาเจียนอย่างไรบอกไม่ถูกเหมือนใบหางตะเข้แต่ก็พอจะทุเลาลงไปโดยการดับของเหล้าป่าที่ใช้เคล้าผสมก่อนที่จะขยี้ละเลงทั่วปากและจมูกอย่าเพิ่งปล่อยจบเกิดแยกออกไปไหนตามลำพังก่อนละให้มันรวมกลุ่มอยู่กับเราในนี้ก่อนเชี่ยขาสั่งพระใหญ่ส่งภาษากับเจ้าชาวป่าอีกครู่เดียวก็ถ่ายทอดข้อความให้ฟังว่าแผนการของไอ้พวกนั้นเท่าที่มันแอบได้ยินก็คือหลังจากที่แน่ใจว่าพวกเราถูกวันสะกดหลับกันหมดแล้วมันจะย่องเข้ามาฆ่าพวกเราให้หมดยกเว้นผู้หญิงคนเดียวที่มันจะเอาไปด้วยทุกคนหันขวาไปมองดูดารินเป็นตาเดียวก็เห็นน้องสาวใจเด็กของหัวหน้าคณะหัวเราะดุดันเชี่ยมเกรียมอยู่ในลำคอตาลุกวาวบอกเจ้าตองเหลืองว่าขอบใจที่มันเข้ามาบอกให้เรารู้ตัวซะก่อนไม่เสียแรงที่เราช่วยชีวิตมันไว้ลูกชายของหัวหน้าเผ่าซุ่มเอานายหญิงมาหลายวันแล้วมันพอใจนายหญิงมากมันคิดที่จะลักพาเอาตัวนายหญิงไปให้ได้และก็เฝ้าตามทุกระยะก็พูดกับหล่อนโดยผ่านรับพิมพ์ทำไมไม่ส่งผู้ใหญ่มาขอว่าวางแผนฉุกพลาดกันอย่างเงี้ยมันไม่ได้ดีนะใช้ยันอดมีอารมณ์ขันไม่ได้แล้วมันก็ได้ผลทุกคนหัวเราะแม้แต่เจ้าตัวนักมนุษยวิทยาสาวเองก็ไม่รู้เรื่องเพราะรับพิมพ์ไม่ได้แปลคำปรารภแบบหน้าตายของชายันให้มันเสียงอดีตนายทหารปืนใหญ่บนพึมพำต่อมาเบาๆอีกว่าสงสัยว่าจะซุ่มดูหมอดารินก่อนอาบน้ำในห้วยแล้วก็ไม่รู้ว่ามันใช้กล้องติดเทเลโซโต้ถ่ายภาพไว้บ้างหรือเปล่าดารินเวียนพลาดเขาให้กลางหลังกระซิบเสียงคุ้นๆจะตายในไม่กี่วินาทีใดก็ไม่รู้ยังอุตส่าห์ตลกออกอีกเหรอเพื่อนชายยักไหลยิ้มเลี่ยนๆก็ขอให้ตลกไว้ก่อนละฉันชอบตายหน้ายิ้มไม่ชอบตายหน้าเศร้าจำไม่ได้เลยที่เขาว่าเป็นการหน้ายิ้มได้ไม่ต้องฝืนเมื่อชื่นเหมือนมันเลงเพลงสวรรค์แต่คนที่ควรชมนิยมกันต้องใจมั่นยิ้มได้เมื่อไผ่มาฉันถือมติเนี้ยมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วล่ะคำพูดของชายตองเหลืองที่รับพิมพ์แปลออกมาทำให้ความคิดชนิดหนึ่งผ่านแวบไปในสมองของเชษฐาแล้วสีหน้าเขาก็เริ่มมีแววแห่งความหวังขึ้นถ้าจบเกิดมีความหมายในคำพูดเช่นนั้นจริงๆผมก็เชื่อว่ามาเรียน่าจะยังมีชีวิตรอดอยู่ได้แนวความคิดเช่นนั้นของหัวหน้าคณะเรียกความสะดุดใจของทุกคนขึ้นมาทันทีชายยันถามมาโดยเร็วว่าลองถามเจ้าเกิดดูสิรับพิมพ์ว่าสารเขียวมันจะเอามาเรียไปแหวกออกกินเป็นอาหารเหมือนอย่างนั้นเทียลูกสาวของมันโดนไปแล้วหรือเปล่ารับพิมพ์ถามก็ได้คำตอบแปลออกมาเป็นสำนวนภาษาคนป่าว่าเกิดว่าซูหัวหน้าเผ่าคงไม่ฆ่าหญิงผิวขาวแต่จะเอาไปทำเมียเพราะหญิงผิวขาวเป็นคนสวยมันไม่เคยพบเคยเห็นมาก่อนแล้วจะตองเหลืองก็หันไปจ้องพิจารณาดารินชี้มือบอกมาว่านายหญิงผู้งามเหมือนนางไม้ดีกว่าเหมือนกันพวกมันไม่คิดจะฆ่ากินอย่างหญิงชาวบ้านป่าเผ่าอื่นๆมันอยากจะได้ไปเป็นเมียพอเอาคนนึงลูกจะต้องเอาอีกคนนึงแต่พวกผู้ชายมันจะจับฆ่ากินให้หมดนี่เป็นความคาดคะเนของเจ้าเกิดครับเป็นความจริงแค่ไหนเราก็ยังไม่ทราบร้านใหญ่บอกมันน่าจะมีเขาความจริงควรเชื่อได้มากทีเดียวหัวหน้าคณะกล่าวภายหลังนิ่งคิดถึงยังไงสังเขียวก็ยังเป็นมนุษย์ที่มีอารมณ์และความรู้สึกในด้านเพศเยี่ยมวิสัยมนุษย์มาเรียเป็นผู้หญิงสาวผิวขาวรูปสวยต่อให้มันดูกระหายเลือดชอบกินคนเป็นอาหารยังไงมันก็ไม่น่าจะฆ่าหล่อนในวัตถุประสงค์นี้ได้ลงคอตราบใดก็ตามที่มันยังมีสัญชาตญาณทางเพศอยู่ผมว่าเจ้าเกิดน่าจะคาดการณ์ได้ถูกต้องแล้วภาวนาให้มันเป็นอย่างนั้นจริงๆเถอะหนทางที่เราจะช่วยชีวิตของเมย์ก็ย่อมจะมีมากขึ้นชายยันว่าทันทีนั้นเองชายเผ่าตองเหลืองก็เงยหน้าขึ้นสายจมูกร่อนไปมาในอากาศพร้อมกันทุกคนต่างก็รู้สึกว่ามีกลิ่นของชนิดหนึ่งโชยแผ่วเบาๆมาตามลมเหมือนกลิ่นผมหรือกระดูกไหมกลิ่นนั้นกระทบทางน้ำประสาทถนัดขึ้นทุกครั้งเมื่อลมพัดผ่านมาเตรียมตัวครับมันสุมควันสะกดเราแล้วรับพิมพ์บอกอย่างรีบร้อนพร้อมกับหันไปกับชาว3 คนของเขาตามแผนซึ่งได้นัดหมายกันไว้แล้วพูดเร็วปรือกับคณะนายจ้างของเขาเป็นประโยคสุดท้ายเข้าประจำที่ทำเป็นนอนหลับได้แล้วครับสังเกตเจ้าตัวที่ปักขนนกดำไว้บนศีรษะนั่นคือลูกชายหัวหน้าเผ่าเราจะจับเป็นเจ้ารู้เพียงคนเดียวนอกนั้นฆ่าให้หมดสัญญาณลงมือให้ฟังจากผมไม่มีใครเอ่ยคำใดกันอีกทั้งสิ้นต่างแยกย้ายกันเข้าประจำที่นอนซึ่งวางจุดไว้อย่างเหมาะเจาะ
สำหรับเป็นกับดักที่ฝ่ายจะย่องเข้ามาชนิดไม่เปิดโอกาสให้หลุดรอดไปได้เลยการรู้กำลังของฝ่ายตรงข้ามล่วงหน้าว่ามีจำนวนอยู่เท่าใดยิ่งทำให้สะดวกขึ้นต่อการรับมือในระยะประชิดตัวอันจะเกิดขึ้นนายจ้างทั้ง3ล้มตัวลงนอนที่เดิมปืนยาววางแนบกายพร้อมที่จะหยิบฉวยขึ้นมาได้ทันทีแต่ในมือของแต่ละคนที่ซุกอยู่ภายใต้กลุ่มของแบงเก็ตกำปืนสั้นประจำตัวไว้นั่นคาดยินนอนดักทางอยู่ทางด้านศีรษะแง่ซ้ายสกัดเป็นรั้วอยู่ทางปลายเท้ารับพินเป็นเป้าเด่นล่อตาอยู่ข้างกองไฟนอกนั้นนอนเรียงรายอยู่ในรัศมีรอบๆส่วนเจ้าตองเหลืองเกอะแอบเข้าไปหลบซุ่มอยู่ในซอกหินที่นักสำรวจป่า2ผัวเมียผู้เคราะห์ร้ายเคยใช้เป็นที่นอนแล้วทุกคนก็สงบนิ่งไม่ติดใจเหมือนจะหลับสนิทรอคอยเวลาสำคัญที่จะเข้ามาถึงด้วยใจอันเต้นแรงกลิ่นของผมที่ลอยตามลงมานั้นทวีความรุนแรงขึ้นทุกขณะจะเป็นด้วยกำลังใจอันแน่วแน่ที่ต่อสู้กับอำนาจความง่วงเหงาหานอนหรือจะเป็นเพราะฤทธิ์ว่างของเมียทรายที่ฉลองจมูกไว้ก็ไม่ทราบได้ทุกคนมีประสาทตื่นพร้อมอยู่ตลอดเวลาโดยไม่มีใครหลับลงแม้แต่คนเดียวเวลาผ่านไปอย่างช้าๆท่ามกลางความเงียบการมันจะล่วงเลยไปนานสักเท่าใดไม่ทราบได้เดือนแรมจับเริ่มจะโผล่พ้นทิวไม้สาดแสงซีดๆลงมาแอบแนวป่าเขาฝนหมดไปแล้วเห็นดาวทอแสงอยู่ระยับนกพูกร้องเป็นจังหวะอยู่บนยอดกลางเหนือตีนเขาครั้นแล้วเสียงการเคลื่อนไหวอันเกิดจากกิ่งไม้สั่นกระทบและก้อนกรวดพลิกก็แววใกล้มาอย่างแช่มช้าดารินสะกิดแขนที่ชายแล้วก็รู้สึกในฝ่ามืออบอุ่นของเชี่ยถาที่กุมมือหล่อนไว้บีบเบาๆชายยันนั้นตนครอบอยู่เป็นจังหวะแต่มีเสียงกริ๊กลั่นขึ้นเบาๆมาจากใต้ผ้าคลุมมันเป็นเสียงงานนกของจุด44แมกนัมแบบซิงเกิลแอคชั่นที่ถืออยู่ในมือต่อมาอีกใจใหญ่ๆจากม่านตาที่รีแคบจับสังเกตอยู่ของทุกๆคนเงาดำๆเหมือนพูดผีก็ค่อยๆโผล่มาจากเรือโขดหินที่ขึ้นแวดล้อมสลับซับซ้อนทีละเงาจากทิศทางต่างๆรอบด้านนับได้7 คนตามจำนวนที่เจ้าเกิดมารายงานไว้ล่วงหน้าไม่มีผิดมนุษย์ผีในจำนวนนั้นพากันเคลื่อนไปบริเวณที่พักนอนเข้ามาอย่างเงียบๆแสงไฟกองใหญ่กลางแคบที่กองไฟสาดกระทบดาบใบใหญ่ช่วงสั้นลักษณะคล้ายๆเงาที่มันถือและเป็นเงาวับสารรูปและท่าทางในการย่างสามขุมย่องเข้ามาของพวกมันดูไม่ผิดอะไรกับลิงทั้งหมดไม่มีเสียงพูดจานอกจากมือที่โบกแผนสัญญาณบอกความหมายแล้ว2 คนชุดแรกที่ย่องนำเข้ามาก็หยุดยืนค้ำอยู่เหนือร่างของบุญคำผู้นอนกดตัวตะแคงอยู่ในแถวนอกสุดก้มลงจ้องพิจารณาอยู่อึดใจชะลอยแต่ชะล่าใจเชื่อมั่นในอำนาจยาสะกดของมันจึงไม่แสดงท่าว่าจะสนใจระวังตัวกับเหยื่อที่มันคิดว่าสลบสลายนะออกเดินสำรวจไปยังคนอื่นๆต่อไปพวกที่ตามติดเข้ามาก็แยกย้ายกันเดินตรวจไปรอบๆราวกับแคมป์พักนอนของคณะชาวเมืองจะเป็นถิ่นที่อยู่ของมันแล้วร่างสูงใหญ่กำยำมีขนนกสีดำปักอยู่ที่แถบข้าศีรษะก็ปรากฏเห็นในสายตาครึ่งปิดครึ่งเปิดของรับพินเขาไม่สนใจกับเจ้าบริวารอื่นของมันนกจะคอยหมายตาตามการเคลื่อนไหวของร่างนั้นอย่างระมัดระวังเพียงร่างเดียวเจ้าตัวหนึ่งมายืนชะโงกดูหน้าเขาไปใกล้จนได้กลิ่นสาบสารเหมือนสัตว์ป่าอย่างถนัดแวบเดียวมันก็ผลักไปดูคนอื่นอีกอย่างวางใจเจ้าหัวหน้ายืนเด่นอยู่กลางบริเวณกวาดตาอันพองกลนของมันไปรอบๆเหมือนจะค้นหาแล้วก็มาหยุดชะงักอยู่ที่นักมนุษยวิทยาสาวผู้นอนอยู่ระหว่างขนาบของเชี่ยถาและชายันตาของมันเป็นประกายวาวราวกับเสือริมฝีปากหนาเสียออกมาอย่างพึงพอใจและก้าวข้ามร่างของแง่ทรายอย่างเข้มช้าตรงก็ไปหยุดยืนจ้องพิจารณาในระยะใกล้อยู่ทางด้านปลายเท้าบริวารอีก3 คนของมันก็เคลื่อนเข้าไปล้อมวงมุงอยู่เชี่ยถาดารินและชายันในขณะนี้มองเห็นภาพเบื้องหน้านั้นอย่างถนัดที่สุดทุกคนกลั้นลมหายใจยังไม่อาจเคลื่อนไหวปฏิบัติการอย่างใดลงไปได้เพราะรอคอยสัญญาณจากรพินอยู่ตามที่นัดแนะไว้แล้ววินาทีสุดท้ายแห่งการรอคอยก็มาถึงเมื่อเจ้าหัวหน้ายาง3 กลุ่มอ้อมไปทางด้านศีรษะของบุคคลทั้ง3ในขณะที่2 คนเนื้อหอมอันแหลมคมขึ้น2 มือจูงเหนือศีรษะหมายใจกระนำลงไปบนยอดอกของเชี่ยถาและชายันคนละคนฆ่ามันเสียงพลังใหญ่ที่ตะโกนก้องขึ้นช้าไปแล้วบุคคลที่ตัดสินใจก่อนเขาคือดารินตามเคยหลอนยิงทันทีที่เห็นเจ้าคนซึ่งยืนขนาบอยู่ข้างพี่ชายเนื้อหอมขึ้นเป็นการยิงทะลุภาพและแก้ที่พุ่งโยกมาเสียงกระสุนปืนระเบิดกลบเสียงของพลังใหญ่หมดสิ้นมันหมุนพงะไปราวกับกังหันแล้วล้มคว่ำลงทันทีที่ออกกระเด็นหลุดมือโดยไม่มีเสียงร้องแม้แต่คำเดียวพริบตาที่ติดตามมันเองเปิดที่พร้อมอยู่แล้วในมืออื่นๆก็ประสานกึกก้องขึ้นแทบจะเป็นเวลาเดียวกันส่งแต่เป้าหมายที่แต่ละคนกำหนดไว้ก่อนอีก5 คนที่แยกย้ายกันยืนเกะกะอยู่ทั่วบริเวณแคมป์พังงะหงายเป็นระนาวพร้อมกับเสียงร้องอย่างตกใจระคนเจ็บปวด2-3 คนสวนเซไปมาพยายามจะเงื้อดาบพุ่งเข้าใส่คนที่อยู่ใกล้มันมากที่สุดแต่แล้วก็กระโดดถอยหน้าถอยหลังเพราะแรงผลักของหัวกระสุนที่พ่นเข้าใส่อย่างเผาขนจากทุกทิศทุกทางก่อนที่จะหล่นลงไปนิ่งสนิทเลือดทะลักโซอยู่กับพื้นเชี่ยถาไม่ได้ยิงแม้แต่นัดเดียวทันทีที่น้องสาวระเบิดกระสุนนัดแรกขึ้นเขาก็ดีตัวตีลังกากลับจากท่าที่นอนอยู่พุ่งเข้าใส่เจ้าตัวหัวหน้าที่กำลังยืนตะลึงในเหตุการณ์ซึ่งมันคาดคิดไปไม่ถึงชั่วขณะอุ้งมือซ้ายอันเหนียวแน่นทะยุ่งเข้ามาเข้าที่ข้อมือข้างกำดาบของมันหมัดขวาก็ยิงโครมสุดแรงเกิดเข้าที่ปลายคางอันกว้างใหญ่แข็งแรงนั้นเสียงพวดดังสนั่นมันพังงะหน้าระกระดอนลงไปมือตีนกาอยู่กับพื้นแต่พริบตานั้นเองก่อนที่เขาจะผลเข้าตะทุกตัวมันก็ทะยานขึ้นมาด้วยความประหลาดและพละกำลังผิดมนุษย์มานามดหัวพุ่งตกปีกลางลำตัวพร้อมแขนร้องร่างออกมาเชี่ยถาเสียหลักกระเด็นตามแรงประทะนั้นชนกับร่างของชายันซึ่งกำลังตะเกียกตะกายจะลุกขึ้นล้มระเนระนาดไปด้วยกันเจ้าบุตรชายของหัวหน้าเผ่าพินคนเพนข้ามคนทั้ง2อย่างรวดเร็วแต่ก็ต้องล้มกลิ้งลงคำรบ2เพราะแง่ทรายรวบขาไว้ทันควันด้วยความเร็วพอๆกันมันแผ่เสียงทำรามลั่นฟัดกับเจ้าคนใช้ชาวดงร่างยักษ์กลิ้งไปกับพื้นอย่างดุร้ายฉับไวแทบจะรู้ไม่ทันเงี้ยซ้ายยังไม่สามารถที่จะจับไว้ได้ถนัดมือนอกจากประทัดติดพันชุลมุนอยู่เช่นนั้นจังหวะนี้เองข้ายิงก็โผล่เข้ามาสบทบอีกแรงนึงแต่เจ้าหัวหน้าบ้านลงช้างใหญ่ซะเปล่าการต่อสู้แบบมือเปล่าของมันไม่ได้เป็นภาษาเอาซะเลยนอกจากวิธีรวบรัดและก็หมายเค้นคออย่างเดียวยิ่งทำให้เกะกะเงี้ยซ้ายเข้าไปอีกก่อนที่เชี่ยถาจะตั้งตัวติดร้องกับชายันมันก็สะบัดคนทั้ง2กระเด็นออกไปแล้วออกแรงตะเลิดราวกับเสือเพ่นชนบุญคำกับเกิดที่สวนเข้ามาล้มลงทั้ง2 คนจังวิ่งปราบไปคอยสกัดอยู่ทางขวาในขณะที่เสยกับขวาอยู่ทางด้านซ้ายมันชะงักภาวะโกงเพราะพบกับดาบขาววับที่ทั้ง2แกว่งคอยทีอยู่จังหวะเสี้ยววินาทีนั้นเองดาริก็ส่องปากกระบอกจุด357ก็หล่นไปยังด้านนั้นแต่ชายันโผล่ตะกดมือไว้ได้ทันตะโกนห้ามเสียงลงอย่าเราต้องการมันเป็นเจ้าลูกผู้เปรียบเสมือนพยัคฆ์ร้ายในวงล้อมแผ่เสียงคำรามคือกล้องขึ้นอีกครั้งพรานตัดสินใจวิ่งตะลุยไปยังปากด่านที่จะนำไปสู่ลำห้วยที่มันปลอดว่างอยู่บุกเดียวนั้นเองรับพินไพรวันก็พรวดออกมาจากหลังก้อนหินด้านนั้นทันควันตะวัดเสยด้วยผ่านท้ายไรเฟิลอย่างถนัดถนีเสียงดังพลวกกระดิกขาทุกไกลร่างอันกำยำปราบเรียวนั้นร้องออกมาไม่เป็นภาษาหัวซุนตะลาลงกลิ้งพรานใหญ่โจรตามติดเข้ามาอย่างรวดเร็วเตะสุดแรงเกิดสอนเข้าที่ลิ้นปีมันพังงาตามแรงชนนั้นไปอีกครั้งแง่ซ้ายก็เข้าถึงตัวทางด้านหลังช่วงแขนอันแข็งแรงปานปลอกไปตะวัดรัดรอบคอไว้กระชากจนหน้าแหงนตัวแอนปล่อยเร็วแรงปานกระทิงเช่นไรจะมนุษย์กินคนต้องสิ้นฤทธิ์เดชที่จะแสดงได้อีกต่อไปภายใต้การล็อกคออันมั่นคงแข็งแรงนั้นตาเลือด2 มือฟาดตะกายอากาศอยู่ไปมามีเสียงครอกๆอยู่ในลำคออ้าปากกว้างระวังมันจะคอหักตายซะก่อนเขาร้องเตือนมาระล่ำระลักแง่ซ้ายปล่อยแขนที่รัดคอออกแล้วประเคนสั่นแขนลงไปบนคอต่อด้านหลังมันอย่างรวดเร็วปรากฏเสียงพลักดังสนั่นมนุษย์ผีดิบ
ชีวิตสุดท้ายที่ไม่ได้ตกเป็นเหยื่อลูกปืนขมำหน้าลงไปคว่ำอยู่กับพื้นแน่นิ่งหมดฤทธิ์ไปในทันทีนั้นแล้วเงยสายนั่นเองที่จัดการมัดแขนไขว้หลังไว้ด้วยเชือกไนลอนประจำตัวที่เตรียมไว้พร้อมแล้วข้ายิงก็เข้ามาช่วยมัดเท้าทั้งสองติดกันในขณะที่คนอื่นๆรู้เข้ามาร้องดูอย่างตื่นเต้นเรียวแรงมันยังกระยักก็ผ่านเถอะเราเพียงสั้นได้ผ่านท้ายปืนตะกี้เป็นคนธรรมดาก็คอหักไปแล้วชายยันพูดหอบเฉียดขาสุดตัวลงพลิกร่างของมันหงายขึ้นสำรวจโดยเร็วก็ยังไม่แน่เหมือนกันน้อยช่วยดูหน่อยสิไอ้นี่พอไหวอยู่ไหมเนี่ยประโยคหลังเขาเงยหน้าขึ้นบอกน้องสาวดารินสอดปืนเข้าใส่ซองข้างเอวแล้วสุดตัวลงตรวจอาการของเจ้ามนุษย์กินคนซึ่งน้องประพาสเข้าขั้นปรีตูดเพราะการสกัดจับแบบตุเดือดของพรานใหญ่และเงยสายหลอนจับหน้ามันประคองไว้บนฝ่ามือสะบัดเบี่ยงทดลองไปมาดูว่าคอหักหรือไม่ตรวจบาดแผลสังเกตอาการหายใจและจับชีพจรอึดใจใหญ่ก็ลุกขึ้นลาดน้ำลงไปที่หน้ามันเดี๋ยวก็ฟื้นเองหลอนสั่งเกิดก็วิ่งไปเอากระบอกบรรจุน้ำอันเย็นเฉียบราวกับแช่น้ำแข็งเพราะอากาศกลางดึกมันขยับเทราดลงไปบนใบหน้าของร่างที่นอนหงายเหยียดยาวอยู่แต่รับพินเอามือกันไปก่อนออกคำสั่งกับเงยสายให้ตรวจสอบเชือกที่มัดมือและข้อเท้าของมันอีกครั้งเพื่อความแน่ใจว่ามันคงแข็งแรงดีที่สุดแล้วจึงพยักหน้าเป็นความหมายกับเกิดน้ำทั้งกระบอกที่เทราดลงไปบนหน้านั้นช้าๆทุกคนถอยห่างออกไปเล็กน้อยอย่างระวังตัวคงเชิงนอกจากเงยสายและขยินซึ่งกุมอยู่ทางด้านศีรษะสวงอกของมันขยายขึ้นจากการหายใจแรงๆต่อมาก็สำลักและเริ่มมีอาการเคลื่อนไหวน้อยๆอีกอึดใจเดียวก็ลืมตาโผล่ขึ้นเพียงพริบตาแรกที่ไหลเห็นคณะทั้งหมดรายล้อมอยู่อาการของมันก็ไม่ผิดอะไรกับสัตว์ป่าที่ติดกับเจ้าสารเขียวแผ่เสียงคำรามขึ้นอย่างดุร้ายดิ้นสะบัดอย่างสุดฤทธิ์จนตัวหมุนกลิ้งไปมาอยู่กับพื้นแต่อันนึงมาจากมือที่ถูกมัดไขว้หลังและข้อเท้าที่ตรึงติดกันด้วยจึงจำให้มันต้องช่วยตัวเองอย่างไรก็ไม่ได้นอกจากการแทะไถเหมือนปลาที่ถูกวิ่งขึ้นมาบกข้ายินปลากำลังง้างเท้าขึ้นหมายจะซ้ำแต่เราเพียงร้องห้ามไว้เสียก่อนทุกคนยืนดูการออกกำลังดิ้นรนของมันเงียบๆจนกระทั่งหมดแรงไปเองนอนตะแคงหอบซี่โครงบานคงมีแต่ดวงตาแข็งกระด้างเท่านั้นที่เบิกโพลงลุกวาวจ้องไปยังทุกคนอย่างประสงค์ร้ายแล้วพรานใหญ่ก็ก้าวเข้าไปยืนอยู่ตรงหน้าเขาพยายามใช้ภาษาชาวเขาทุกแขนงพูดติดต่อกับมันแต่ดูจะปราศจากผลโดยสิ้นเชิงไม่ว่าจะเป็นภาษาชาวเขาเผ่าใดเท่าที่พอจะพูดได้เจ้าสารเขียวไม่แสดงท่าว่าเข้าใจความหมายทั้งสิ้นมันได้แต่เสียเขี้ยวตะลึงตาอยู่เช่นนั้นก่อนที่รับพินจะสิ้นความพยายามและเรียกเต๋อชายต้องเหลือเท่านั้นเองเงยสายก็กล่าวขึ้นกับเจริญอย่างแจ่มช้าชัดเจนเป็นภาษาว่าเรารู้ว่าเจ้าชิลูเป็นลูกของซูซูหัวหน้าเผ่ามนุษย์ผีดิบเลี้ยวความไปทางเงยสายทันทีแววตาสว่างวาวบ่งให้ทราบว่ามันเข้าใจภาษาว่าได้เป็นอย่างดีพวกเจ้าทั้งหมดจะต้องตายอย่านึกว่าจะรอดไปได้มันตะคอกสวนออกมาด้วยเสียงอันดังเป็นภาษาว่าเช่นเดียวกันรับพินก็มองเห็นความหวังขึ้นมาในทันทีนั้นเมื่อรู้ว่าเจ้ามนุษย์ร้ายสามารถใช้ภาษาว่าได้โดยที่เขาลืมไปขนาดไม่ได้ทดลองใช้พูดติดต่อกับมันจนกระทั่งเงยสายนำทางขึ้นจอมพเนจรไม่ได้เอ่ยคำใดกับมันอีกเลือกมาที่พรานใหญ่เหมือนจะปัดหน้าที่เจรจาให้แก่เขาเจ้าต่างหากที่จะต้องตายไม่ใช่พวกเราเขาตอบคำมั่นแทนเงยสายโดยภาษาปากเถื่อนแถลงนั้นอย่างคล่องแคล่วแต่น้ำเสียงดุดันเหี้ยมเกรียมแต่เราจะไว้ชีวิตปล่อยเจ้ารอดไปหากจะยอมทำในสิ่งที่เราต้องการลูเปลี่ยนสายตาอันน่ากลัวของมันมาจับอยู่ที่รับพินนิ่งไปครู่ก็แย่เขี้ยวท่านต้องการอะไรเจ้าก็รู้ดีอยู่แล้วพวกเจ้าคิดการชั่วร้ายมากก็โจมตีทำร้ายคณะของเราแล้วยังอาจลักพาผู้หญิงของเราเป็นคนหนึ่งเราต้องการผู้หญิงชาวโลกคนนั้นกลับคืนมาโดยปลอดภัยเจ้าต้องช่วยเราให้ได้ตัวผู้หญิงคืนมาแล้วเจ้าก็จะปลอดภัยเช่นเดียวกันลูกชายหัวหน้าเผ่ากินคนหัวเราะด้วยเสียงคำรามอยู่ในลำคอแล้วสั่นหน้าด้วยแรงไม่มีทางอย่าหวังที่จะได้หญิงชาวเผ่าคนนั้นกลับคืนมาพวกท่านนั่นแหละเล่นระวังตัวให้ดีหวังตายกำลังใกล้เข้ามาแล้วจะไม่มีใครเหลือรอดไปได้แม้แต่คนเดียวข้ายินผู้เป็นอีกคนนึงที่ฟังภาษานั้นเข้าใจคำรามกลั่นออกมาอย่างเดือดดาลขยับตัวแต่เชื่อถาผู้พอจะอ่านอะไรนี่เราเหนียวไหลกล่าวไว้ซะก่อนภายหลังที่เงยสายแปลออกมาให้คณะเจ้าไหนทราบชายยันก็ยุบปากเบาๆไอ้นี่ร้ายดูท่ามันมีตัวเราเลยแต่เจ้าจะต้องตายก่อนรับพินบอกรู้แผ่เสียงหัวเราะท่าทีของมันเต็มไปด้วยความเยือกหยันไม่พลันพรึงในป่าใหญ่ไม่มีเผ่าใดจะยิ่งใหญ่มีอำนาจกว่าสารเขียวอินคาให้ฤทธิ์ให้อำนาจแก่เราให้เราเป็นผู้กินชีวิตทุกชีวิตในป่าเราไม่กลัวตายเพราะเราตายมาแล้วเราเกิดได้ทันทีเพื่อจะกลับไปฆ่าศัตรูอินคาที่เจ้าว่าคืออะไรรูปบูชาอันศักดิ์สิทธิ์ของเราเป็นเทพเจ้าผู้สั่งให้เราทำทุกอย่างตามประสงค์อินคาช่วยไม่ให้เจ็บปวดก่อนที่เจ้าจะตายได้ไหมอินคาช่วยเราได้ทุกอย่างเช่นนั้นก็ดีแล้วเจ้าจะได้เห็นว่าอินคาช่วยเจ้าได้จริงหรือไม่รับพินออกคำสั่งคนของเขาในทันทีอึดใจเดียวข้ายินกับบุญคำก็สอนไม้คานหาเข้าไประหว่างมือและเท้าของเจ้ามนุษย์กินคนผู้นับถือเทวรูปอินคาแล้วยกหิ้วขึ้นสภาพของมันจึงมองดูไม่ผิดอะไรกับการมัดหามสัตว์อย่างที่มันเคยใช้มัดและหาผาเหยื่อของมันมาแล้วไม้คานอันนั้นถูกหาไปวางพาดกับหลักไม้งาม2 อันซึ่งทำไว้สำหรับย่างเนื้อสัตว์ร่างของลูถูกหิ้วในลักษณะอกแอนคว่ำหน้าลงมาในระดับขนานกับพื้นห่างพื้นประมาณ2 เศษเกิดกับเสยก็จัดการเรียงไม้ฟืนในทันทีนั้นพรานใหญ่เดินเข้าไปที่กองไฟหยิบฟืนดวงที่ติดเชื้อไฟที่มันถือไว้เดินกลับมาคณะนายย่างจึงเพิ่งจะเข้าใจในทันทีนั้นดารินลืมตาโผล่ร้องเสียงหลงออกมาแล้วพินนั่นคุณจะทำอะไรขนหันอร่อยของหมูหันเขากระชากเสียงออกอย่างม้วนๆหญิงสาวอุทานอะไรออกมาคำหนึ่งอย่างตกใจพอขยับปากพี่ชายก็คว้าแขนฉุดให้ห่างออกมากระซิบช่วยไว้น้อยนั่นเป็นวิธีที่เราจะทำให้มันยอมจำนนก็ถ้ามันยังใจแข็งไม่ยอมจำนนล่ะชายยันหัวเราะกล่าวโปร่งมาแทนว่าเราก็จะได้กินสารเขียวหันแทนหมูหันอย่างที่คิดว่าดูบ้างเขาผ่าสิมันคงเด็ดไม่ใช่น้อยบ้านี่ก็ปล่อยบ้าตามประธานนั้นไปอีกคนทำไมถึงปาดแทนเอามาติดกันอย่างนี้นะนี่จะแปลงสัญชาติสารเขียวกันไปหมดแล้วเหรอเมื่ออยู่ในดงสารเขียวเราก็ต้องเป็นสารเขียวเราพิจารณาถูกแล้วมันกินเราได้ทำไมเราจะกินมันไม่ได้ยางมันที่เป็นนั่นแหละอดีตนายทหารปืนใหญ่ว่าแล้วช่วยเชียร์ฐานรั้งตัวนักมนุษยวิทยาคนสวยไว้ไม่ให้เขาไปยุ่งด้วยรับพินยืนแยกเขี้ยวแหวนรุ่นฟื้นติดไฟอยู่ในมือล่อตามันเจ้ารู้ลืมตาโผล่แววไปความหวาดกลัวเริ่มปรากฏขึ้นในดวงตาโจกเป็นตะคุ่แต่ยังเอามาหิดดื้อดึงตามเผ่าพันธุ์ของมันเขาปาดดุ้นฟื้นไปมาช้าๆภายใต้ท้องของมันเปลวร้อนจ้ากระทบผิวที่ชโลมยางไม้สีเขียวจนมันต้องขมแมวลงจงอย่านึกว่าชีวิตอื่นจะถูกเจ้าจับกินแต่ภายเดียวเจ้าเองก็มีเวลาจะถูกกินได้เหมือนกันเสียงของพรานใหญ่เฮี้ยมเกรียบดุดันเจ้าคงเคยเห็นแล้วไม่ใช่เหรอสัตว์ที่มันถูกย่างทั้งเป็นก่อนที่มันจะสุกมันร้อนเจ็บปวดทรมานสักแค่ไหนเขาหวังว่าอินคาคงจะช่วยดับพิษร้อนทรมานให้แก่เจ้าได้ก่อนที่จะกลายเป็นลิงย่างเราจอมพรานก็สอดฟืนติดไฟอันนั้นเข้าไปในกองฟืนที่เรียงก่อไว้แล้วน้ำมันก๊าซที่บุญคำราดไว้ก่อนช่วยมันลุกพลึบติดขึ้นอย่างรวดเร็วส่งเปลวแดงฉานพร้อมมันควันขึ้นสู่ร่างอันนอนความหน้าของเจ้ามนุษย์กินคนมันพังงาดิ้นทุรนทุรายบิดตัวไปมาดารินร้องเอ็ดตะโรมาอีกคำหนึ่งขยับตัวแต่เชี่ยถากับชายันช่วยกันยึดแขนไว้รับพินไม่สนใจกับอะไรทั้งสิ้นยืนจ้องมองดูอาการดิ้นรนของมันอย่างเลือดเย็นทุกคนสงบมองภาพนั้นอย่างเงียบๆไม่ถึงอึดใจนั่นเองเจ้ามนุษย์ใจเหี้ยก็ร้องจากเอ็ดดึงออกมาไม่เป็นภาษาเพราะอำนาจของพระเพลิงไม่เคยปราณีต่อสิ่งใดตาเลือดเสือกกายดิ้นอยู่เราเห็นแล้วหรือไม่ว่าอินคาช่วยเจ้าไม่ได้จอมพรานประกาศกล้องมาอย่างดุดันสีหน้าของเขายามนี้แม้แต่เจ้ามนุษย์ผีดิบก็ยังมองเห็นชัดว่าไม่มีสิ่งใดในโลกจะน่าสยองกลัวไปมากกว่าใน
แต่ข้าสิข้าช่วยเจ้าได้เพียงแต่เจ้าจะร้องขอชีวิตเท่านั้นแหละช่วยข้าไว้สักครั้งอย่าให้ข้าต้องตายอย่างทรมานเช่นนี้เจ้ารู้หมดสิ้นความเหี้ยมหาญทรนงของมันอีกต่อไปร้องขอความกรุณาอยู่โบกผิวของมันเริ่มแปรเจ็บปวดขึ้นทุกขณะรับพินหัวเราะอย่างน่ากลัวจุดบุหรี่สูบด้วยอาการอันเย็นเฉียบเราต้องการผู้หญิงของเราคืนเจ้ารู้เจ้าช่วยเราได้ไหมเรายอมทำทุกอย่างเร็วเราก็ไม่จะขาดใจอยู่แล้วเสียงของมันแผดกึกก้องไปทำกลางความเงียบสงัดแห่งราตรีรับคนไปกับเสียงลุกฮือของกองไฟรับพินของหัวเราะในลักษณะคำรามอยู่เช่นนั้นจ้องมันอยู่อีกอึดใจหนึ่งจึงโบกมือเป็นสัญญาณกับคนของเขาบุญคำและจันปราดเข้ามาพรากไฟอันลุกโชนในกองออกรัศมีอันร้อนแรงที่กำลังจะทำให้หนังของมันปะทุจึงผ่อนคลายลงบุตรชายหัวหน้าเผ่าสารเขียวหายใจหนักแรงตาเลือดไปความหวาดกลัวสุดขีดตั้งแต่ถือกำเนิดมาเป็นชนเผ่าที่มีแต่จะคอยเบียดเบียนพรากพลานชีวิตทุกชีวิตที่มันพบแบบเจ้าป่าเคยแต่จะสร้างความหวาดหวั่นหน้าสะพรึงกลัวให้แก่เหยื่อก็เพิ่มมาคราวนี้แหละที่มันสำนึกตนได้อย่างถ่องแท้ว่ามาเจอเอาสิ่งที่น่ากลัวไร้กาจเสียกว่าพวกมันเองเสียอีกเหนือกองถ่านส่วนน้อยที่ระอุกลุ่นอยู่ภายใต้พอที่จะสร้างความทรมานแบบย่างไฟลงให้แก่เจ้าเฉลยเราพิมพ์สุดตัวลงนั่งบนขอนไม้ใกล้ๆแล้วก็เริ่มเจรจาส่งภาษากับมันในครั้งนี้เจ้ารู้โต้ตอบคำโดยไม่มีอาการอิดเอื้อนหรือยโสหังไม่เหลืออยู่อีกเลยดารินผู้กำลังยืนหายใจให้ความอยู่หลับตาลงพร้อมกับถอนใจเฮือกเมื่อเห็นบุญคำกับจันพรากไฟออกจากกองบาบิเลียนลอนครานนั่นคือวิธีการสอบสวนเฉลยที่ดื้อดึงให้มันยอมจำนนใช้ยานบอกมาน้ำเสียงปลอบใจก็มันเกินไปจนทนดูไม่ได้อ๋อนึกออกแล้วตอนที่เรียนอยู่ในเยอรมันเนี่ยคงเรียนวิธีสอบสวนผู้ต้องหาหรือเฉลยแบบเอสตาโปมาด้วยโหดเยี่ยมอำมหิตผิดมนุษย์นาเราต้องพิจารณาสิก่อนว่าพวกเราจะสอบสวนนั้นมันเป็นอะไรอย่าลืมสิว่านั่นคือมนุษย์กินคนเธอก็เห็นความโหดเยี่ยมผิดคนของมันมาแล้วนี่เรื่องราวแล้วเป็นอะไรเป็นมนุษย์กินคนอย่างนั้นเหรอถึงได้เอาแบบอย่างมันมาใช้เนี่ยอย่าวุ่นวายอะไรไปเลยน้อยพี่ชายขัดตัดบทมาเราต้องการเพียงให้มันจำนวนราบคาบยอมปฏิบัติตามเราใช้วิธีพูดคำหวานก็มันไม่ได้หรอกจะว่าไปก็ไม่ใช่เรื่องที่โหดร้ายอะไรเลยสักนิดเพียงแต่ขู่มันเท่านั้นแหละเราพิมพ์ทำถูกแล้วไอ้นั่นมันไม่ใช่คนแต่มันเป็นสัตว์ป่าดุร้ายน่ากลัวที่สุดเราใช้วิธีการอย่างผู้เจริญแล้วกับมันก็พูดกันไม่รู้เรื่องมันต้องเกลือจิ้มเกลือแบบนี้แหละไปเข้าไปดูกันเถอะรู้สึกว่ามันจะเชื่อมกับยอดชายในพรานของเราเลยล่ะทั้งสามเคลื่อนเข้าไปสมทบกับรับพินระหว่างที่เขาเจรจาส่งภาษาอยู่กับมันในขณะที่มันยังถูกแขวนอยู่เหนือกองฐานเช่นนั้นคนอื่นๆก็มุงรายล้อมเข้ามารวมทั้งเจ้าตองเหลืองเกิดซึ่งตลอดเวลาจ้องตาคมวาวอาฆาตแค้นจับอยู่ที่รูเงียบๆพักใหญ่คณะนายจ้างทั้งสามสังเกตเห็นสีหน้าของรับพินดีขึ้นเขาออกคำสั่งให้ยกเจ้าลูลงจากไม้งามที่แขวนอยู่แก้ข้อมือที่มัดไขว้หลังอกแอนอย่างกระดิกกระเดี่ยไม่ได้เปลี่ยนมาเป็นมัดไว้ข้างหน้าซึ่งทรมานน้อยลงระหว่างเปลี่ยนแปลงพันธนาการเจ้ามนุษย์กินคนยินยอมโดยดีไม่ได้แสดงอาการขัดขืนหรือต่อสู้ขึ้นแล้วจอมพรานก็หันมาทางนายจ้างของเขาเอาละได้เรื่องแล้วครับเราจะเอามันไปเป็นตัวประกันแล้วก็เป็นมัคคุเทศนำทางกันไปจนถึงเหล่าชมรมของพวกมันทีเดียวแล้วก็ไม่ต้องลำบากเดินทางกันคืนนี้ด้วยนอนพักเอาแรงกันไว้พรุ่งนี้ไปออกเดินทางแต่เช้ามืดทั้งหมดจ้องหน้าเขาอย่างประหลาดใจมันจะทันการเหรอถ้าออกเดินทางพรุ่งนี้เชี่ยถามโดยเร็วทันครับใช้เวลาเดินทั้งหมดประมาณไม่เกิน 8-9 ชั่วโมงถึงหมู่บ้านของพวกมันจะมีหลักประกันอะไรให้เชื่อได้แน่ว่าเมย์ปลอดภัยและเราจะไปถึงทางช่วยเหลือใช้ย้ำถามมาบ้างสิ่งที่เราพอจะไว้วางใจได้ก็คือมันไม่มีแผนการจะฆ่าเมย์รับพินบอกแผ่วต่ำขณะที่มองไปยังรูซึ่งนั่งราบอยู่กับพื้นกำลังประคองกระบอกน้ำจากจานขึ้นมาดื่มด้วยความกระหายเพราะพิษความร้อนจากไฟย่างที่มันโดนเข้าเมื่อสักครู่ความเข้าใจของเจ้าเกิดที่บอกเราไว้แต่แรกถูกต้องแล้วนั่นก็คือมันลักพาตัวเมย์ไปเพื่อประกอบพิธีกรรมอะไรของมันบางอย่างซึ่งจะกระทำขึ้นต่อหน้าเทวรูปอินคาอันเป็นที่เคารพบูชาของพวกมันต้อนรับเมย์เข้าไปพวกเดียวกับมันแล้วก็ตกเป็นสมบัติของซูผู้เป็นหัวหน้าเผ่าพิธีนี้จะเริ่มขึ้นเวลาตะวันชิงพบของพรุ่งนี้ซึ่งเจ้ารู้จะต้องนำเราไปถึงพอดีคณะนายจ้างทั้งสามเต็มไปด้วยความสงสัยจ้องมาที่เขาอย่างกระหายที่จะทราบโดยละเอียดจอมพรานก็อธิบายทุกสิ่งทุกอย่างให้ทราบตามที่รีบมาได้จากเฉลยหมู่บ้านของมนุษย์ผีดิบสางเขียวซ่อนมิดชิดอยู่บริเวณยอดเขาสูงอันลี้ลับตอนหนึ่งทางตะวันออกเฉียงเหนือในระหว่างวงล้อมของขุนเขารอบด้านโดยมีหุบเหวและหน้าผาชันเป็นคูเมืองโดยธรรมชาติพวกมันอยู่กันเป็นชมรมใหญ่มีคนประมาณ 500-600 คนภายใต้การนำของหัวหน้าใหญ่มีนามว่าซูและคู่คิดที่ปรึกษามุมบาอันเป็นหมอผีทุกสิ่งทุกอย่างย่อมจะต้องเป็นไปตามข้อแนะนำของมุมบาหมอผีซึ่งเป็นทูตติดต่อนำวัตถุประสงค์องค์การของอินคามาสู่ชาวสาเขียวทั้งหลายอินคาคือหินทั้งแท่งสลักจากหน้าผาบริเวณหน้าลานของหมู่บ้านศีรษะเป็นเสือกายเป็นคนอยู่ในท่านั่งหันหน้าไปทางทิศตะวันตกผู้จะบรรดาลโชคชัยทุกสิ่งอย่างมาสู่หมู่บ้านและจะต้องเส้นสวมกันด้วยเลือดและศีรษะมนุษย์ในทุกรอบฤดูของการเริ่มเพาะปลูกพืชไร่ตามปกติสารเขียวจะไม่ข้ามคูเมืองอันเป็นแหล่งที่อยู่โดดเดี่ยวเร้นลับของมันมาสู่ดงเบื้องนอกเลยจนกว่าจะถึงฤดูก่อนหน้าการหว่านพืชไร่อันถือเป็นฤดูแห่งการล่ามนุษย์เพื่อเส้นสวงสังเวยและเพื่อเสพเป็นภักษาอาหารให้เพิ่มพลังฤทธิ์ตลอดจนให้เป็นไปตามประสงค์ของเทพเจ้าอินคาฤดูก่อนฤดูเพาะปลูกฤดูใดก็ตามที่อินคาไม่ได้สังเวยด้วยเลือดของมนุษย์ต่างถิ่นและชนในเผ่าไม่สามารถจับมนุษย์ใดมาแจกจ่ายเพื่อลิ้มรสกันให้ทั่วถึงย่อมหมายถึงอินคาเกลียวกรดและตามมาด้วยคำสาปแช่งอันก่อให้เกิดทุกขพิบัติภัยโรคระบาดการล้มตายของสัตว์เลี้ยงและพืชพันธุ์ที่ไม่ให้ผลดังนั้นในฤดูล่าเพื่อให้ได้มาซึ่งเลือดเนื้อของมนุษย์ต่างแดนจึงเป็นฤดูแห่งการทำศึกใหญ่มันหมายถึงการรบชนิดเอาชีวิตเข้าทุ่งทีเดียวทุกคนถือว่าตายในการล่าคือตายเพื่ออินคาเทวรูปศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเปรียบเสมือนชีวิตจิตใจและนั่นจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมสารเขียวจึงทำการบุกจู่โจมอย่างบ้าบิ่นอาถรรพ์ที่สุดในตอนปะทะกับฝ่ายเชษฐาก่อนหน้าที่ฤดูแห่งการล่าจะมาถึงเพียง2 วันมุมบาผู้เป็นสื่อกลางระหว่างอินคากับสารเขียวทั้งหลายก็ทายทักคือว่าฤดูการเพาะปลูกครั้งนี้จะมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์กว่าทุกปีจะมีคนต่างแดนมาเป็นเหยื่อล่าอย่างมากมายเหลือเฟือและในจำนวนนี้มีหญิงสาวรูปโสภา2 นางที่อินคามีบงการประกาศสิทธิ์ให้มาเป็นสมบัติของสารเขียวเพื่อสืบเผ่าพันธุ์ลูกหลานอันแข็งแกร่งชาญฉลาดให้หญิงผมสีทองอินคามอบให้แก่ซูผู้เป็นหัวหน้าส่วนหญิงผมสีดำมอบให้แก่ลูผู้เป็นบุตรทั้งสองจะต้องค้นหามาให้พบและต้อนรับไว้ตามองค์การของอินคามุมบาบอกไว้เช่นนั้นขบวนล่าก็กระจายออกจากหมู่บ้านแยกย้ายกันไปเป็นหมวดหมู่ต่างๆเพื่อค้นหาเหยื่อโดยเฉพาะอย่างยิ่งหญิงงามต่างถิ่น2 คนตามคำทำนายของมุมบากองลาดตระเวนหมู่หนึ่งของมันค้นพบพร้อมมันและคณะมาก่อน 3-4 วันแล้วรับพินเล่าตามถ้อยคำที่สอบซักจากเจ้าลูเมย์คือหญิงผมทองตามคำทำนายของมุมบาหมอผีพวกมันเข้าซุ่มคณะ3 คนของเขาอยู่เงียบๆรอคอยโอกาสที่จะสังหารพวกมันและสั่งปลาเพื่อเอาตัวเมย์ไประหว่างรอจังหวะอยู่นี้เองพวกมันอีกส่วนนึงก็ค้นพบคณะของเราเขาอีกนั่นก็คือคืนหนึ่งที่ตอนรุ่งเช้าเราพบรอยเท้าของพวกมันนั่นเองคืนนั้นเจ้ารู้นี่แหละที่นำพวกมันไปซุ่มแอบดูเราแล้วมันก็เห็นผู้หญิง
เขาเปลี่ยนสายตาไปจับอยู่ที่น้องสาวของหัวหน้าคณะผู้นั่งฟังอย่างใจเต้นไม่เป็นสัมอยู่ยิ่งผมนำตรงกับคำทำนายของมุมบาเข้าอีกอย่างสอดคล้องพอดีบ่ายวันนั้นพวกเราก็ปะทะเข้ากับพวกมันด้วยส่วนหนึ่งเขาก่อนตอนที่มันฆ่าหญิงกองเหลืองแล้วระหว่างที่เราเดินทางมาสมทบกับคณะของฮอปมันพวกมันก็ตามสะกดรายร้องเข้ามาทุกด้านโดยส่งข่าวกันต่อๆไปยกกำลังเข้ามาแทบทั้งหมดหมู่บ้านมากลายเป็นกองทัพหมายบุกเข้าขยี้เราเพื่อเอาตัวเมย์แล้วก็ผู้หญิงอย่างที่เราพบกันมาแล้วเมื่อตอนกลางวันนี้ตอนที่เรายิงระเบิดไล่สู้พร้อมกับพวกมันส่วนใหญ่ถอยหนีเอาตัวเมย์ล่วงหน้าไปยังชมรมของมันก่อนทิ้งไว้แต่โจลูลูกชายซึ่งมีแผนการรุมควันสะกดเพื่อย่องเข้ามาฆ่าพวกเราทั้งหมดแล้วเอาตัวผู้หญิงไปอีกคนหนึ่งดารินยิ้มจืดๆยักไหลพึมพำออกมากับตนเองว่าขอบคุณสวรรค์ที่เกิดมาบอกข่าวให้พวกเราเตรียมป้องกันและก็รับมือทันซะก่อนเชี่ยถากับชายยันก็ถอนใจลึกออกมาอย่างไม่รู้สึกตัวแต่ก็รู้สึกเบาใจขึ้นขนาดความหวังที่จะติดตามกู้ชีวิตมาเรียฮอปมันซึ่งแต่แรกมืดมนทั้งสิบทิศบัดนี้เริ่มพอจะเห็นหนทางขึ้นแล้วอย่างไรก็ตามปัญหาหนักใจก็ย่อมจะเกิดขึ้นอยู่ดีเมื่อพิจารณาถึงกำลังของผู้สาเขียวซึ่งจากเท่าที่เห็นการนำพลบุกโจมตีและจากคำสารภาพของลูมีจำนวนเทียบได้กองพันย่อยๆทุกคนสู้รบอย่างบ้าคลั่งเพราะความงมงายเชื่อถือในลัทธิอุบาทของมันคุณตกลงกับเจ้าหนี้ไว้ยังไงชายยันบุยปากไปทางบุตรชายของหัวหน้าสาเขียวพร้อมกับอย่างเสียงผมทำให้มันเข้าใจแล้วว่าเดี๋ยวนี้มันเป็นตัวประกันของฝ่ายเราทำให้รอดชีวิตกลับคืนมาถึงมือเราได้มันก็มีชีวิตรอดไปเพราะฉะนั้นมันต้องรู้หน้าที่ดีว่ามันควรจะปฏิบัติอย่างไรบ้างมันจะเหี้ยมหาญอำมหิตสักขนาดไหนก็ตามมันก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่รู้จักกลัวรู้จักเจ็บแล้วก็กลัวตายเหมือนกันอดีตในพรานใหญ่ลูกค้าเหลือบมองดูเชี่ยถาผู้นั่งนิ่งขรึมอย่างใช้ความคิดแล้วว่าแปลว่าพวกเราเพียงไม่กี่คนจะต้องบุกเข้าไปกลางอาณาจักรของสาเขียวซึ่งมีกำลังพลเป็นกองพันเพื่อเผชิญหน้ากับสู้โดยมีเจ้าลูเป็นตัวประกันแลกเอาตัวเมียกลับมาเหรอก็คงมีวิธีเดียวเท่านั้นแหละครับส่วนการเจรจาขอแลกตัวจะเป็นไปโดยสันติวิธีหรือไม่ก็สุดแล้วแต่เหตุการณ์พรานใหญ่ตอบอย่างใคร่ครวญคุณคิดว่ามันจะยอมแลกตัวเมียกับลูกชายของมันไหมหัวหน้าคณะกล่าวถามมาด้วยเสียงเกือบจะเป็นกระซิบเราเพียงยิ้มกลางๆแววตาที่มองของในจ้างเป็นประกายคลางแคลงนิ่งไปครู่ก็ใส่หน้าอันนี้ผมตอบไม่ถูกเหมือนกันแต่อย่างเสียงเจ้ารู้แล้วลำพังตัวมันเองขนาดนี้ย่อมไม่มีปัญหามันต้องการที่จะถ่ายตัวมันเองโดยแลกกับเมย์อย่างเต็มใจถึงสูพ่อของมันก็ไม่น่าจะกังวลนักเพราะจะต้องเห็นชีวิตลูกสำคัญเหนืออะไรทั้งสิ้นปัญหาหน้าที่ก็คือมันไปอยู่ที่มุมบาหรือหมอผีที่ปรึกษาซึ่งทำตัวเป็นตัวแทนของเทวรูปอินคามันมีอำนาจยิ่งกว่าสูเสียอีกเพราะสารเขียวทั้งหมดรวมทั้งสูเองก็ต้องเชื่อฟังมันเจ้ามุมบามีหวังทำให้แผนเจรจาแลกตัวโดยสันติของเราอาจจะต้องกลายเป็นศึกใหญ่ขึ้นอีกครั้งข้อเท็จจริงที่เรารู้กันได้ก็คืออินคาไม่ได้เป็นอะไรสักอย่างนอกจากก้อนหินแกะสลักทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นรวมกันอยู่ที่เจ้าหมอผีมุมบานั่นคนเดียวสุดแต่ว่ามันจะมาบงการประกาศสิทธิ์เช่นไรในหมู่สารเขียวโดยอาศัยรูปหินสลักเป็นเครื่องมือลูกเป็นลูกชายของซูไม่ได้เป็นอะไรก็จะมุมบาซูยอมมุมบาอาจไม่ยอมก็ได้ซึ่งข้อนี้เจ้ารู้มันก็ไม่รับรองเหมือนกันมันรับกับเราได้อย่างเดียวว่าจะนำทางเราเข้าไปจนถึงชมรมของมันแล้วก็ยอมรับรู้แล้วว่าหากเกิดอันตรายใดๆขึ้นมันจะต้องตายก่อนเป็นคนแรกเชิดขาพยักหน้าช้าๆเม้มริมฝีปากเป็นเส้นตรงแล้วกล่าวอย่างระมัดระวังว่าถ้านั้นก็มีอยู่2 วิธีสำหรับการบุกเข้าไปของเราคือ1จะต้องเข้าไปให้ถึงตัวซูและมุมบาโดยที่เราไม่เป็นฝ่ายเสียเปรียบหากว่าเกิดอะไรขึ้น2ถ้าเกิดการสู้รบขึ้นก็สามารถช่วยเมย์ให้ทันก่อนที่จะสายตอนนี้เรายังวางแผนแน่นอนอย่างใดไม่ได้ทั้งสิ้นต้องให้เหตุการณ์เฉพาะหน้ามาถึงซะก่อนมันเกี่ยวกับภูมิประเทศและก็สิ่งแวดล้อมด้วยถึงยังไงการยึดตัวรู้ไว้ได้ก็ไม่ทำให้เราตกอยู่ในฐานะเป็นรองมันนักอย่างน้อยที่สุดเราก็พอจะอุ่นใจได้แล้วนี่ว่าเมย์ยังมีชีวิตรอดอยู่ได้ในขณะนี้ใช้ยันพึมพำกับตัวเองตาเป็นประกายขึ้นด้วยความหวังแต่ดารินห่อไหลลงอย่างสยองใจกระซิบท่ามกลางเจ้ามนุษย์กินคนแล้วก็ในเงื้อมือพิธีกรรมอุบาทของเจ้าหมอผีมาอะไรนั่นน่ะถึงไม่ถูกฆ่าเมียก็อาจจะช็อกตายไปแล้วก็ได้แล้วนักมนุษยวิทยาสาวผู้โชคดีกว่านักนิรุตติศาสตร์ซึ่งถูกฆ่าตัวไปแล้วก็หันมาทางพี่ชายพูดขึ้นด้วยเสียงหนักแน่นเด็ดเดี่ยวการได้ตัวเจ้าหนี้ไว้เป็นประกันแผนติดตามของเราก็พร้อมเปลี่ยนแปลงไปด้วยแทนที่จะออกเดินทางกันคืนนี้ก็ต้องเลื่อนไปเป็นพรุ่งนี้เช้าพี่ยังไม่คิดว่าน้อยกับชายยันควรจะสมทบไปด้วยหรือคะอย่างน้อยก็มีปืนเพิ่มขึ้นอีก2 กระบอกทางนี้ไม่มีอะไรจะต้องเป็นห่วงให้จันเกิดแล้วก็เสยฟังกันอยู่3 คนแล้วก็สั่งตายอีกคนก็พอคำพูดของหล่อนมีเหตุผลควรจะรับฟังเชียร์ถาคิดเพียงผู้เดียวก็ตัดสินใจดีเหมือนกันถ้าบุกกันไปในเวลากลางวันแล้วมีแผนแน่นอนตราบเดียวไว้พร้อมแล้วพี่ก็คิดอยู่เหมือนกันวันน้อยกับชายยันก็ควรจะไปด้วยภายหลังปรึกษาหารือกันอีกครู่ใหญ่รับพินก็สั่งให้ทุกคนนอนพักเอาแรงทันทียกเว้นเกิดเสยและจันผู้ได้รับหน้าที่มอบหมายให้เฝ้าแคมป์ในวันรุ่งขึ้นและสำหรับคืนนี้ก็ให้มีหน้าที่ในการอยู่อย่างด้วยศพของสารเขียว6 ศพที่ถูกสังหารเกลื่อนอยู่กลางบริเวณแคมป์ถูกลากออกไปกองรวมกันไว้ที่หนึ่งพ้นบริเวณออกไปส่วนเจ้าลูเฉลยผู้จะใช้ตัวเป็นประกันพรานใหญ่สั่งให้บุญคำมัดติดไว้กับก้อนหินก้อนหนึ่งกลางแคมป์ใกล้กองไฟอย่างแข็งแรงป้องกันไม่ให้มันฉวยโอกาสหลบหนีไปได้แล้วพยักหน้าเรียกเจ้าปองเหลืองเกิดเข้ามาถามว่าเจ้าจะไปกับพวกเราด้วยไหมพรุ่งนี้น่ะไปเกิดตอบสั้นๆจำเลืองตาวาวอย่างไม่น่าไว้ใจไปยังลูผู้ถูกมัดนั่งพิงโขดหินอยู่ทางนั้นก็ดีละเจ้าคงรู้แล้วว่าเจ้าลูจะต้องเป็นคนนำทางไปยังถิ่นของมันอย่าคิดอาฆาตย่อมจะทำร้ายมันถ้ามันตายซะก่อนเราจะไปไม่ถึงสารเขียวชายกองเหลืองเสยะเขี้ยวนิ่งไปครู่ก็ก้มหัวลงก็เชื่อนายก็จะไม่ทำอะไรมันแล้วมันก็ถอยหายเข้าไปในซอกหินที่นอนพรานใหญ่กระซิบสั่งจันกำชับไว้ให้คอยระมัดระวังเจ้าเก๋ป้องกันไม่ให้แอบดอดเข้ามาทำอันตรายในเฉลยซะก่อนแล้วล้มตัวลงนอนอำนาจอันรุนแรงศักดิ์สิทธิ์ยิ่งของว่านพระอาทิตย์ที่ฉลกจมูกของทุกคนไว้สำแดงให้เห็นเด่นชัดทั้งหมดประสาทแข็งค้างไม่มีวี่แววว่าจะหลับลงได้เลยทั้งที่พยายามจะนอนให้หลับเพื่อจะเอาแรงไว้สำหรับเหตุการณ์ในวันพรุ่งนี้ต่างพลิกกระสับกระส่ายอยู่ไปมาแม้แต่รับพินผู้เป็นคนหลับง่ายที่สุดเขาพยายามปิดตาแต่ทว่าประสาททุกส่วนตื่นพร้อมไม่มีอาการอ่อนเพลียลงเลยประมาณ2 นาฬิกาชายยันก็ลุกพรวดพราดขึ้นมาอย่างกระวนกระวายเชษฐาและนารินพลอยลืมตาสว่างโพลงขึ้นเพราะไม่หลับเหมือนกันมีอะไรเชษฐาถามเบาๆสหายของเขาสั่นศีรษะและถอนใจเฮือกเปล่าหรอกอยากจะรู้เพียงแต่ว่ามีพวกเราคนไหนหลับบ้างไหมหรือว่าจะมีฉันคนเดียวดังตาค้างอยู่ได้ไม่ง่วงเลยสักนิดทั้ง3มองดูหน้ากันแล้วก็สังเกตเห็นทุกคนที่นอนอยู่ไหวตัวรับพินผู้นอนห่างออกไปด้านหนึ่งค่อยๆยันกายลุกขึ้นร้องบอกมาเบาๆว่าไม่มีใครหลับหรอกครับคุณชายันเจ้าว่านพิสดารของเมียสายมันทำพิษเอาแล้วคืนนี้เห็นจะไม่ต้องหลับกันทั้งคืนขนาดผมเอาน้ำล้างจมูกมันยังไม่ยอมปลดฤทธิ์เลยถ้าจะไม่เหมาะสมแล้วประมาณเชี่ยขาร้องขึ้นกวาดตาค้นหาที่นอนของเจ้าของวันทำไมดีหลับกันตลอดคืนนี้พรุ่งนี้จะเอาแรงที่ไหนเดินกันล่ะสำคัญว่ามันจะไปสืบฤทธิ์เอาพรุ่งนี้แล้วเราก็จะหลับเป็นตายกันหมดทุกคนไม่ต้องทำอะไรกันเลยดารินเสริมมาอย่างร้อนใจ
รับพินจ้องไปยังร่างอันนอนหงายเหยียดยาวของแง่ทรายอยู่ห่างออกไปในระหว่างซอกหินมุมหนึ่งใกล้กับกองสัมภาระมือทั้งสองประสานกันวางอยู่บนอกมีผ้าเขียนเอวพันหน้าและศีรษะเหลือแต่จมูกโผล่ออกมาร่างนั้นนอนสงบนิ่งเหมือนท่อนไม้เขาร้องเรียกออกไปเบาๆ2-3 คำเจ้าคนชายชาวดงก็ยังคงเป็นดุษณีอยู่เช่นนั้นสังเกตดูจังหวะของการหายใจแผ่วอ่อนสม่ำเสมอมันเป็นลักษณะของคนที่จมอยู่ในวงนิทราอันแสนสุขพรานใหญ่ลุกขึ้นเร็วเดินตรงรีเข้ามาแล้วหยุดยืนค้ำจ้องอยู่เหนือร่างตระหง่านน้ำใต้สวนสัตว์ราวกับภาพหินแกะสลักนั้นสีหน้าเต็มไปด้วยความงุนงงคณะในจ้างทั้ง3ก็ลุกขึ้นตามเข้ามามุงล้อมทันทีเงี้ยซ้ายเป็นอะไรไปใช้ยันถามแผ่วเบาหน้าตึงจอมพรานเม้มปากแล้วแยกเขี้ยวออกมามันจะเป็นอะไรนอกจากหลับอย่างสบายที่สุดโดยปล่อยให้เราทุกคนตึงเฝ้ามันพร้อมกับคำรามรอดไหลฟันเขาเตะค่อนข้างแรงไปที่เข่าของเจ้าอดีตนายทหารกองโจรกระเหรี่ยงแทนการตกในขณะที่นายจ้างพากันยืนงงไม่สามารถจะเข้าใจอะไรได้ในขณะนั้นเงี้ยซ้ายสะดุ้งลุกพรวดพลาดขึ้นเร็วเอามือแก้ผ้าที่พันหน้ากับหัวออกพอมองเห็นทุกคนยืนจ้องรายล้อมอยู่ก็ยิงฟันผู้กองมีอะไรจะใช้ผมหรือพรานใหญ่หัวเราะคือในลำคอจ้องใบหน้าอันวางเฉยอย่างสนิทนั้นทำเองในคืนที่เราหลับแกตื่นและในคืนที่เราตื่นกันหมดทุกคนแกหลับเพราะผ่าสิมันต้องมีการอธิบายกันแล้วเจ้าคนซื่อเขาพยายามพูดในน้ำเสียงที่กลัวไปกับหัวเราะเป็นปกติสะกดกลั้นความรู้สึกภายในเอาไว้เงี้ยซ้ายกระพริบตาปิดๆแล้วตอบมาหน้าตาเฉยเช่นเดิมถ้าจำไม่ผิดผมได้รับคำสั่งจากผู้กองให้นอนหลับใช่รับพินกระชากเสียงหนักๆพร้อมกับพยักหน้าเนอะลงลูกมือทั้งสองเข้าหากันไปมาถ้าไม่มีนายจ้างทั้ง3อยู่ด้วยในขณะนี้เขาก็บอกไม่ถูกเหมือนกันว่าเจ้าเงี้ยซ้ายจะเจออะไรเขาบ้างอย่างน้อยก็คงได้บาทาที่เวกเขาให้สักครั้งแต่แกจะไม่อธิบายหน่อยเหรอว่าในระหว่างที่พวกเราทุกคนตาแข็งค้างกันไปหมดเพราะอำนาจวาดของแกตัวแกเองหลับสนิทกรนคลอกอย่างบรมสุขลงได้ยังไงจอมพเนจรยกมือขึ้นลูบหัวอันเป็นรอนหยักศกไปด้วยเส้นผมดกปกไทยทอยแววพิรุธชนิดหนึ่งผ่านไปในดวงตาแต่แล้วก็เป็นปกติเหมือนเดิมพอมันอ้าปากรับพินก็ชิงดักขอพูดขึ้นซะก่อนว่าพระธุดงค์องค์ที่เลี้ยงผมมาท่านบอกไว้ว่าเงี้ยซ้ายอ้าปากค้างอยู่แค่นั้นเองทำหน้าพิกลเชี่ยถาชัยยันและดารินก็หัวเราะออกมาพร้อมกันโดยไม่ได้นัดกันไว้มองดูพรานนำทางกับเจ้าคนใช้ชาวดงด้วยอารมณ์ขันที่แทรกขึ้นมาอย่างไม่รู้ตัวต่างคิดอยู่ในใจว่าทั้งสองเนี่ยช่างทันกันเสียหมดทุกอย่างทุกฝีก้าวชนิดที่กินกันไม่ลงเลยระหว่างที่เงี้ยซ้ายอึ้งทำตาปิดๆเหมือนจะจำนนชัยยันก็พูดพลางหัวเราะพลางมาว่าต่อไปให้จบเสียผู้กองคุณคิดว่าเจ้าเงี้ยซ้ายมันจะบอกว่ายังไงต่อไปถามมาเดี๋ยวดีกว่าครับคุณชัยยันเขายกมือขึ้นขยี้จมูกออกมาเสียงขุ่นๆปนเสียงหัวเราะตายังคงจ้องจอมพเนจรอยู่เช่นนั้นเอาละเงี้ยซ้ายพระธุดงค์องค์ที่เลี้ยงเธอมาเนี่ยท่านบอกไว้ว่ายังไงดารินกัดลิ้นฝีปากกลั้นหัวเราะพยักหน้าถามมาอย่างขันๆท่านบอกไว้ว่าเงี้ยซ้ายตอบป้องกันจำเรือมองดูพรานใหญ่แวบหนึ่งแล้วก็หลบตาใครก็ตามที่ถูกพิษวาดพระอาทิตย์ทำให้ตาค้างนอนหลับไม่ได้ก็จงแก้ด้วยรางจืดอันจะดับพิษยาสั่งทุกชนิดแล้วรางจืดที่ว่านั้นอยู่ที่ไหนแล้วรางจืดที่ว่านั้นมันอยู่ไหนพรานใหญ่กันโชคเสียงรอดไหลฟันออกมาเงี้ยซ้ายไม่ตอบว่าอะไรหันไปรื้อย่าด้วยอาการอิดๆเอื้อนๆอึดใจเดียวก็ค่อยๆชูสมุนไพรชนิดหนึ่งลักษณะเป็นรากไม้ยาวประมาณ1 คืบออกมาชูให้ทุกคนเห็นรับพินหันไปกระซิบกับชัยยันว่าเป็นยังไงครับคุณชัยยันน่าเหยียบไหมคุณ3 คนคุยอยู่กับไอ้ตัวนี้ไปก่อนเถอะผมไปละคืนอยู่ช้าผมอาจจะต้องเหยียบคอต่อมันแล้วคุณหญิงดารินก็คงจะเหยียบผมอีกทีนึงไม่ทันจบประโยคพรานใหญ่ก็สะบัดหน้าเดินกลับไปทิ้งตัวนอนที่เดิมของเขาปล่อยให้คณะนายจ้างทั้ง3ยังคงยืนล้อมเงี้ยซ้ายอยู่ชัยยันนั้นถึงกับปล่อยก้ากออกมางอหายดารินหัวเราะตึ๊กๆในลำคอแทนที่เราจะโกรธเคืองเงี้ยซ้ายกลับมองดูเจ้าคนใช้ชาวดงอย่างชอบอกชอบใจเชี่ยถาเอก็ทั้งขันทั้งเดือดใส่หน้าช้าๆนี่ไอ้เสือแล้วมันเรื่องอะไรที่แกมียาแก้อยู่กับตัวกลับไปช่วยแก้ให้พวกเราปล่อยตาค้างนอนไม่หลับอยู่ได้ตัวแกเองนอนอย่างสบายก็ผู้กองหรือใครๆก็ไม่ได้ถามผมสักคนเงี้ยซ้ายตอบไม่เต็มปากนักแล้วยิงฟันตามเคยชัยยันทำเสียงกึกๆอยู่ในลำคอยิงของพรานใหญ่ฉันต้องจะเห็นชัดๆคราวนี้เองว่าแกน่ะมันน่าเตะและยิงเขาผ่าสิวะเราทุกคนนอนจะไม่หลับเลยและคืนเป็นอย่างนี้พรุ่งนี้ก็เสร็จแพ้แรงแย่จะเอากำลังที่ไหนไปรบกับไอ้สารเขียวเสือผูกไว้แล้วก็ไม่แก้ทั้งที่ก็แก้ได้เอาหรือเอาเสียสักปั๊บชัยยันขยับล้างเท้าขึ้นอย่างอารมณ์เล่นมากกว่าจะจริงจังแต่ดารินเหนียวไหลไว้กระชากออกมาอย่าทำเป็นตะพานที่โมโหที่ใจน้อยโดยไม่มีเหตุผลได้อีกคนเลยหลอนกล่าวยิ้มแล้วมองไปทางเงี้ยซ้ายหัวเราะเบาๆเรามาสำคัญมากนะเงี้ยซ้ายเอาละถึงแม้ว่าจะทำเป็นไม่รู้ก็ขอให้รู้สิเดี๋ยวนี้เลยว่าพวกเราทุกคนที่จะรวมทางกันพรุ่งนี้น่ะต้องการจะนอนหลับพักผ่อนด้วยกันทั้งนั้นไม่ใช่ตัวเองนอนหลับสบายสักคนเดียวเงี้ยซ้ายฝานรากไม้ท่อนนั้นออกเป็นชิ้นเล็กๆแล้วยื่นแจกจ่ายให้แก่เจ้านายทั้ง3บอกหน้าตาเฉยว่าองค์มณีปากไม่นานนักก็จะหลับเอาไปแจกพวกเราให้ครบทุกคนยกเว้นพวกที่อยู่ยามเชี่ยถาออกคำสั่งจอมพเนจรหลบตาลุกขึ้นเดินนำรางจืดไปแจกจ่ายให้แก่ทุกคนในแคมป์ตามคำสั่งถึงบังคับของนายใหญ่คงเหลือแต่รับพินผู้นอนสูบบุหรี่แดงว่าอยู่คนเดียวที่เจ้าเงี้ยซ้ายรีรอไม่กล้าที่จะนำเข้าไปให้อึดใจใหญ่ๆก็เรียกเข้ามาหานายหญิงผู้กำลังจะแทรกตัวเข้าไปในภาพแบงเก็ตสุดตัวลงนั่งยิ้มแห้งๆอยู่ใกล้ๆทางปลายเท้าดารินเหลือไปเห็นเขาก็เลิกคิ้วถามทำไมเหรอผมไม่กล้าเอาไปให้ผู้กองหลอนหัวเราะรู้ตัวเหมือนกันแหละว่าเราเนี่ยมันกวนโมโหซะขนาดไหนองค์คณะพิเศษของหลอนนิ่งเฉยไม่ตอบว่าอะไรดารินจ้องหน้าด้วยสายตาขบขันพระคนเอ็นดูอยู่ครู่ก็ลุกขึ้นยืนเอาละฉันจะไปกับเธอด้วยตามมาเราจบหลอนก็ออกเดินตรงไปอยู่ที่นอนของพรานใหญ่มีเงี้ยซ้ายเดินตามหลังเข้ามาด้วยรับพินนอนสูบบุหรี่มองอยู่เงียบๆอยู่ก่อนแล้วด้วยสีหน้าบอกบุญไม่รับเดาไม่ถูกว่าน้องสาวคนสวยของนายจ้างมีธุระอะไรกับเขาดารินยืนนิ่งอยู่ครู่ก็บอกขึ้นเรียกว่าเงี้ยซ้ายต้องการจะเอายาแก้พิษว่านพระอาทิตย์มาให้คุณแล้วมันเกี่ยวอะไรกับนายหญิงไม่ทราบอีฝ่ายย้อนมาวนๆชำเลืองมองข้ามหลังหล่อนไปยังร่างสูงใหญ่ที่ยืนสงบสำรวมอยู่เกี่ยวสิเขาไม่กล้าที่จะนำให้คุณด้วยตัวเองเพราะมันรู้ว่าผมรอคอยจะเตะมันอยู่ก็เลยเอาบารมีของนายหญิงมาคุ้มตัวด้วยความจริงลักษณะของพรานใหญ่พระพินไพรวันไม่ใช่คนอารมณ์อ่อนไหวที่ใจน้อยสักนิดเขาเป็นชายชาตรีทั้งแท่งผมไม่ชอบวิธีการแบบนี้ก็จะองค์การพิเศษของผู้หญิงมาแต่ไหนแต่ไรแล้วก็แปลกใจอยู่ตลอดเวลาว่าทำไมนายจ้างของผมถึงชอบนักดูจะสนับสนุนให้ใครอยู่เสมอหมายถึงพวกฉันทั้ง3 คนเหรอนายผู้ชายของผม2 คนน่ะไม่กระไรนักหรอกถ้างั้นก็แปลเจตนาว่าจะคนเดียวไม่ได้ว่าแต่พูดออกมาตามความรู้สึกที่เห็นถ้ายังโมโหไม่หายแล้วก็ฉันจะสั่งให้เงี้ยซ้ายขอโทษคุณไม่จำเป็นไม่มีคำว่าขอโทษหรือว่าขอบใจในระหว่างพรานนำทางกับคนใช้พิเศษของผู้หญิงคนนั้นมันมีหน้าที่ของมันผมก็มีหน้าที่ของผมดารินสายหน้าช้าๆยิ้มนิดนึงหันไปมองเงี้ยซ้ายผู้ยืนเฉยอย่างปราศจากความรู้สึกใดๆแล้วบอกเบาๆว่าผู้กองยังไม่สามารถปรับอารมณ์ร้ายของเขาได้เพราะฉะนั้นเธอหลบไปซะก่อนไปเงี้ยซ้ายเอาร่างไม้นั้นมาให้ฉันด้วยเงี้ยซ้าย2 ชิ้นของรางจืดที่ถือเตรียมอยู่ในมือไปให้นายหญิงแล้วผลักไปเงียบๆดารินเดาะสิ่งที่รับมาถือไว้ในมือนั้นขึ้นลงอย่างช้าๆคุณมีจุดอ่อนอะไรอยู่อย่างหนึ่งนะในพรานบางทีคุณอาจไม่รู้ตัวก็ได้ถ้าสัญญาแพทย์สูติแพทย์รวมทั้งบัดนี้กำลังกลายเป็นจิตแพทย์ขึ้นมาด้วยจะกรุณาบอกให้ทราบไว้บ้างก็ดีเหมือนกันผมเคืองยังไงเล่า
หมายความว่ายังไงไม่ทราบสำนึกบอกกับตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่าในป่าแล้วตัวเองต้องใหญ่ใครจะมาเสนอทัดเทียมไม่ได้พอเจอผู้กลับที่ชั้นเชิงกันเข้าก็เลยต้องเหม็นไม่ชอบหน้าเขาคอยจ้องจะเอาเรื่องจับผิดมองในแง่ร้ายซะเรื่อยรับพินไพรวันผุดลุกขึ้นนั่งโดยเร็วตาวาวแต่ชั่วขณะเดียวก็หัวเราะแผ่วเบาสำรวมทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ด้วยอาการเย็นเยือกดูเหมือนจะเย็นลงกว่าเก่าเสียอีกเข้าใจวิเคราะห์มากคุณหมอบางทีมันอาจจะเป็นจริงอย่างที่ว่านั่นก็ได้แต่คุณหมอจะไม่วิเคราะห์ตัวเองบ้างหรือว่าทำไมนะในฐานะของนายจ้างดึกดื่นค่อนคืนอันสมควรจะเป็นเวลาพักผ่อนหลับนอนเราไม่ค่อยจะยอมนอนมักจะลุกขึ้นมาปลุกลูกจ้างขึ้นชวนทะเลาะอยู่เป็นประจำดารินหน้าแดงกัดริมฝีปากเบาๆอึกอักอยู่ในลำคอแทบจะจำนวนต่อถ้อยคำแล้วยืนตัวตรงอย่างไว้ตัวขอให้รู้ไว้ซะด้วยว่านี่คือหม่อมราชวงศ์หญิงดารินวราริศไม่ใช่คุณแสงสอนหรือมาเรียฮอฟมันฉันไม่ได้มีเจตนามาตอแยอะไรกับคุณหรอกเรามีปากเสียงปีนเกลียวกันบ่อยครั้งอย่างที่คุณเรียกว่าทะเลาะเพราะเหตุว่าชะตาของเรามันไม่ถูกกันบางทีเรื่องไม่เป็นเรื่องเราก็ต้องใช้ถ้อยคำกันอย่างรุนแรงเพราะความที่คุณไม่ปฏิบัติตอนที่สมกับการที่เป็นลูกจ้างที่ดีและฉันก็ยอมให้คุณแสดงความยโสห่างอย่างนั้นไม่ได้ถึงคืนนี้ก็เหมือนกันฉันไม่ได้มาทะเลาะอะไรกับคุณเห็นว่าคุณเอาแต่อารมณ์จะมีเรื่องกับเงียทรายฉันก็มาขอโทษแทนเงียทรายมีหนำซ้ำยังจะให้เงียทรายกล่าวขอโทษแก่คุณด้วยแต่คนใจแคบอย่างคุณก็ปฏิเสธเอาละขอโทษอีกครั้งถ้าคุณพิจารณาว่าฉันจะมาชวนคุณทะเลาะกล่าวจบหลอนก็วางรางจืดไว้ให้โดยไม่พูดอะไรอีกหันหลังกลับเดินกลับไปอย่างสงบปล่อยให้อีกฝ่ายนึงทอดสายตามองตามหลังไปจนลับด้วยความรู้สึกภายในที่ไม่มีใครสามารถจะทำลายถูกทั้งหมดตื่นขึ้นและพร้อมที่จะออกเดินทางได้ตั้งแต่5 นาฬิกาเศษลูกถูกแก้มัดออกจากก้อนหินเท้าทั้งสองเป็นอิสระสำหรับให้เดินได้โดยสะดวกคงมีแต่มือเท่านั้นที่ถูกมัดไว้แน่นหนาป้องกันการต่อสู้หรือพลันนี้ได้โดยสะดวกพรานใหญ่เคลื่อนเข้ามาหยุดยืนอยู่ตรงหน้าแววตาของเขาเยี่ยมเกรียมเอาจริงเอาจังจำไว้เขาพูดเฉียบขาดเราต้องการไปถึงถิ่นของเจ้าอย่างเงียบที่สุดโดยไม่ให้พวกของเจ้าคนใดรู้ถ้าเกิดอะไรขึ้นเจ้าจะต้องตายก่อนเป็นคนแรกลูกชายหัวหน้าเผ่ากินคนเสียยิ้มในตาอันปวนถลนกรอกลิ้งอยู่ไปมาแล้วมันก็เอ่ยขึ้นลอยๆแมลงสักตัวที่จะไต่เข้าไปในเขตของเราก็ไม่มีวันที่จะล่วงพ้นไปจากการรู้เห็นของพวกเราได้ต้องได้สิแต่เจ้าเป็นผู้นำทางขาดคำรับพิมพ์ก็สวิงหมัดขวาปังเข้าที่ลิ้นไปอันเปล่าเปลือยของมันเสียงดังราวกับปล่อยถุงทรายเจ้ารู้ผู้ไม่เคยกับกำปั้นล้วงท้องมาก่อนร้องอกตัวงองิกสีหน้าบูดเบี้ยวด้วยความจุกเสียดพริบตานั้นเองหลังมืออีกข้างนึงก็ซัดเปรี้ยงกระทบกกหูมนุษย์กินคนล้มตะแคงไปก็อยู่กับพื้นขาดยินผู้กระเฮี้ยนกระหือรืออยู่แล้วกระโจนกระชากคอจิกหัวขึ้นจนหน้าไหนขาดยินจะถลกหนังหัวมันเองทำมันยังอวดดีอดีตในบ้านหลงช้างร้องก้องออกมาดีมากขาดยินเจ้ามีหน้าที่คอยคุมมันไว้ทุกก้าวขณะออกเดินทางเอามันในของพระรามสักก่อนคอยเห็นมันนำทางดีไหมนายบุญคำแอบเข้ามากระซิบยังไม่ต้องมันดื้อหรือทำท่าจะแผลงดิ้นเมื่อไรคอยจัดการประเดี๋ยวมันจะไม่ไหวซะก่อนพระใหญ่ตอบแล้วพยักหน้าเรียกกันเกิดและเสยเข้ามากำชับสั่งความเป็นครั้งสุดท้ายเพราะทั้ง3มีหน้าที่ในการเฝ้าแคมป์รอคอยการกลับคนเหล่านั้นได้รับคำสั่งให้ระวังรักษาที่มั่นและชีวิตของตนเองโดยอิสระและหากความจำเป็นบังคับสุดยอดมาถึงโดยการบุกเข้าโจมตีจากสารเขียวจนไม่สามารถต้านต่อไปได้อีกก็ให้ใช้ระเบิดที่ฝังไว้เป็นรั้วป้องกันได้ทันทีเป็นครั้งแรกที่ใช้ยานวางจุด600ในโปรเอ็กซ์เพรสคู่มือที่เคยใช้ประจำตัวอยู่ทุกขณะโดยทิ้งไว้ในแคมป์คว้าได้จุด375 HRS Magnum อันเป็นปืนCZของมาเรียเองที่เจ้าของต้องถูกพรากจากไปโดยยังไม่รู้อนาคตมาเป็นปืนประจำตัวชั่วคราวเขาหยิบมันขึ้นมาพิจารณาดูพร้อมกับถอนใจอย่างเศร้าๆพึมพำเองไปก็ข้าจะได้มีโอกาสแก้แค้นเอาตัวนายของเองคืนมาข้ากับเองก็ไม่เคยมือกันมาก่อนอย่าสืบทรยศขึ้นมาซะละไรเฟิลCZกระบอกนั้นของมาเรียเป็นโมเดล ZKK 602อันเป็นรุ่นทันสมัยที่สุดแต่อันนึงเป็นจากเจ้าของได้ใช้มาอย่างโชคโชนสมบุกสมบันจึงกล้ำกล้าทว่าก็ดูศักดิ์สิทธิ์เพิ่มขึ้นบริเวณด้านเป็นโจมือเต็มไปด้วยริ้วรอยขีดข่วนคล้ำหมองไปด้วยคราบไขเนื้อเหล็กคาวเวอร์แทบจะหมดสีดำที่ลงไว้แต่ปฏิบัติการของกลไกทุกชิ้นยังใช้การได้ดีเยี่ยมพอเป็นการวางใจได้ใช้ยันถอดลูกเลือดออกส่องดูลำกล้องแล้วเบียดปากเมื่อเห็นเกลียวของมันบางเต็มทีนี่ไม่เจ้ากระคุณเห็นจะซัดมาแล้วไม่ต่ำพันนัดเกลียวแทบไม่มีเหลือลำกล้องเกือบเป็นลูกศรอยู่แล้วไม่น่าเชื่อเลยว่ามันจะเป็นปืนของผู้หญิงนักผจญภัยชาวกรุงบ่นเบาๆแล้วส่งไปให้เชษฐาดูหัวหน้าคณะส่องดูเกลียวในลำกล้องไม่กล่าวว่าอะไรส่งต่อไปให้รับกินภายหลังจากตรวจดูอย่างถี่ถ้วนระมัดระวังพรานใหญ่ก็คืนไปให้ชัยยันยังไหวครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราก็เห็นกันแล้วว่าเจ้าของเคยใช้ยิงหัวกระรอกได้ถูกในระยะไกลๆแปลว่าขีปนาวิธีของมันยังดีอยู่เหมือนเดิมถ้าไม่ถนัดใจอย่างไรแล้วก็เอา30/06ของผมกระบอกนี้ก็ได้ไม่เป็นไรผมใช้มันเองเชื่อว่ามันคงอยากให้ผมใช้เหมือนกันในการติดตามเจ้าของครั้งนี้ใช้ยันกล่าวอย่างมั่นใจจากการบรรจุกระสุนเข้าซองแล้วกระแทกลูกเลื่อนตรงส่งลูกขึ้นลำลดนกเวียนขึ้นสะพายไหลพลางเดินหยุดยืนสงบนิ่งอยู่ที่หลุมศพของดร.ฮอฟมันทุกคนพลอยเดินตามเขาเข้ามาด้วยและนิ่งสงบกันอยู่ใจใหญ่เพื่อนยากเรากำลังจะไปตามพันยาของคุณเช่นที่รับปากไว้เราจะทำได้สำเร็จหรือไม่ยังไงพระเจ้าเท่านั้นที่จะรู้ได้ใช้ยันกล่าวขึ้นแผ่วเบากับหลุมศพนั้นป่าเริ่มสว่างขึ้นเป็นลำดับพร้อมกับเสียงนกที่ออกหากินการเดินทางก็เริ่มต้นเมื่อมองเห็นหน้ากันได้รางๆข้ายินผู้ได้รับมอบหมายให้เป็นผู้คุมเฉลยเดินเจ้าชายของหัวหน้าเผ่ากินคนโดยที่กระตุ้นปลายวิทย์แหลมคมเข้าไปที่ท้ายถอยด้านหลังลู่ออกนำหน้าไปโดยไม่มีทางขัดขืนอีกเอื้อนเพราะอำนาจบังคับที่เฉียบขาดดุดันนั้นทั้ง9 คนเคลื่อนไปอย่างเงียบกริบทำกลางละอองน้ำค้างที่จับชุ่มอยู่ตามพื้นและใบไม้หมอกอันหนาทึบปกคลุมราวป่ารอบด้านทำให้แลดูลึกลับชวนกางขาโดยไม่อาจจะมองเห็นอะไรได้ถนัดเจ้าตองเหลืองเตอะแยกออกจากกระบวนนำหน้าลับหายไปก่อนด้วยวิญญาณปากของมันเพื่อทำหน้าที่เป็นแมวมองกองหน้าโดยไม่ต้องห่วงว่ามันจะพลัดหลงกับคณะข้ายินจี้ติดหลังรูเตือนให้มันรู้โดยอาการอยู่ทุกขณะจิตว่าการบิดพลิ้วหรือพยายามจะเล่นเล่ห์กลใดๆย่อมหมายถึงอาญาเถื่อนที่จะได้รับพรานใหญ่เว้นระยะทอดหลังมาประมาณ10 หลาการมอบหน้าที่ควบคุมเฉลยให้แก่อดีตในบ้านหลงช้างทำให้เขาไว้วางใจและสามารถจะใช้สายตาสำรวจป่ารอบด้านได้โดยสะดวกขึ้นเชี่ยถาเคียงติดอยู่ใกล้ชิดเขาพอที่จะกระซิบปรึกษาหารือกันได้ถนัดชายันกับดารินเดินอยู่ด้วยกันอีกคู่โดยมีบุญคำเยื้องหลังมาเล็กน้อยและท้ายขบวนก็คือจอมพเนจรเงียทรายซึ่งทอดระยะห่างออกมาเป็นตาหลังของทุกคนมือถือไรเฟิลไล่สะพายธนูพร้อมกระบอกลูกธนูติดระเบิดไนโตรเต็มอัตราศึก12 ลูกตัดข้ามลำธารอันเป็นยุทธภูมินองเลือดเมื่อบ่ายวานนี้เข้าสู่ดงทึบอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็บุกป่าฝ่าพงกันไปอย่างไม่คำนึงถึงอุปสรรคกวาดน้ำใดๆทั้งสิ้นทุกคนชาชินกับเหตุการณ์แล้วไม่ว่าจะเป็นความเหนื่อยยากลำบากกายหรือการสำนึกในข้อที่ว่าชีวิตแขวนอยู่บนสายใยเส้นน้อยนิดซึ่งมีมัจจุราชเป็นผู้แกว่งไกวอดีตที่ผ่านมาแล้วมันโชคพอสมควรที่จะหล่อหลอมจิตใจให้แข็งกร้าวทรหดผ่านเผชิญในทุกสถานการณ์ไม่ว่ามันจะเลวร้ายสักขนาดไหนเป็นความจริงเหมือนเช่นที่มาเรียฮอฟมันได้พูดไว้นั่นคือมนุษย์เราเมื่อเห็นว่าความตายปราศจากความหมายลงยามใดยามนั้นมนุษย์ก็พร้อมแล้วที่จะเหยียบจมูกมนุษย์อยู่ได้ยามเต็มภาคภูมิขึ้นเขาลงหุบ
ป่าบางขณะก็ทึบจนแทบไม่มีทางเดินบางขณะก็โปร่งโล่งสลับกันไปอยู่เช่นนี้ชั่วโมงแล้วชั่วโมงเล่าจากเช้าสายแล้วก็ในที่สุดใกล้เที่ยงทั้งหมดพบตัวเองเดินเลาะไประหว่างชายทุ่งแฝกอันร้อนระอุต่อมาก็ผ่านบริเวณอันเหลือร่องรอยของไฟป่าไว้ให้เห็นด้วยความโกรธเกลียดของต้นไม้สลับไปกับก้อนหินสีดำไอแดดที่แผดยาวเต็มระยะประหนึ่งเดินผ่านไปในเตามหายักษ์ลูกคงเดินนำไปอย่างรวดเร็วด้วยฝีเท้าหลุดสัตว์ป่าของมันไม่มีคำอุทธรณ์ฎีกาไม่แสดงท่าทีจะเหน็ดเหนื่อยอ่อนแรงและไม่เคยขอกินน้ำหรือขอหยุดพักนานๆสักครั้งมันก็เหลือบชำเลืองสายตาคงมาทางเบื้องหลังสักครั้งแต่แล้วก็ต้องหัวส่วนออกเดินต่อไปเพราะก็ยินใส่คอกุกเข็มสับทับหลายต่อหลายครั้งที่จะรู้หลังแน่เพราะถูกส่วนปืนกระทุ้งอดีตนักเลงโตหลงช้างทำหน้าที่ผู้คุมของมันอย่างดีที่สุดเพราะสันดานให้อยู่แล้วก็สอสัญชาตญาณตามเผ่าพันธุ์ของมันให้เห็นชัดนั่นคือไม่ยอมเข้ามาจับกลุ่มร่วมขบวนด้วยหลายครั้งที่ชาวคณะสงสัยว่ามันหลงทางพลัดหมู่หายไปเพราะไม่ปรากฏให้เห็นนานนับชั่วโมงของระยะการเดินตามอันซอกซอนคดเคี้ยวแต่รับเพียงให้เลิกกังวลและไม่ต้องไปสนใจห่วงในการหายหัวไปของมันเขาบอกให้อุ่นใจว่าจะอย่างไรเสียเจ้าก็จะต้องติดตามมันในรัศมีใกล้เคียงเสมอและก็เป็นความจริงอย่างพรานใหญ่บอกนานๆครั้งทุกคนก็จะเห็นเงาของชายตองเหลืองแผ่วพานใกล้เข้ามาบางทีก็ไม่ปรากฏยืนดักอยู่เบื้องหน้าบางทีก็ดอดตามมาเบื้องหลังการเคลื่อนไหวของมันเป็นไปอย่างลึกลับร่องรอยของพวกสารเขียวมองเห็นได้เป็นระยะตลอดทางที่ผ่านมานอกจากรอยเก่าอันแสดงถึงว่าตลอดทั้งดงถิ่นนี้ล้วนเป็นแดนท่องเที่ยวหาเหยื่อของมันแล้วรอยของการเคลื่อนคนผ่านไปจำนวนมากอันเป็นรอยใหม่ที่เกิดขึ้นจากเมื่อวานก็ยังปรากฏให้เห็นชัดเจนอยู่ตรงปุ่มแฝดและบริเวณหนองน้ำแฉะตรงตีนป่าโขกก่อนจะนำขึ้นเขาลูกใหญ่ด้านตะวันออกเฉียงเหนือของเขาหัวแรงรับพิมพ์กับบุญคำอ่านภูมิประเทศเหล่านั้นอย่างระมัดระวังทุกฝีก้าวและซุบซิบหารือกันอยู่บ่อยครั้งเวลายิ่งลุ่งผ่านไปทั้งพรานใหญ่และตะพรานเท่าเขาอึมๆก็ยิ่งถี่ถ้วนขึ้นทุกขณะพอขึ้นสุดยอดเนินเขาลูกนั้นลงไปสู่ไหล่ลาดอีกฝั่งหนึ่งเพื่อจะไต่ขึ้นเขาที่ใหญ่กว่าคือขึ้นไปและเห็นช่างเงื้อมืดไปด้วยดงทึบอันเป็นป่าดึกดำบรรพ์รับพิมพ์ก็หยุดชะงักลงตรงหน้าผาริมทางด่านเก่าตอนหนึ่งส่งสัญญาณเรียกให้หยุดซึ่งเดินคุมลงไปเบื้องหน้าให้นำตัวบุตรชายของหัวหน้าเผ่าสารเขียวเข้ามาส่งภาษาพูดจาซักถามอยู่ใจใหญ่เชษฐากับชยันก็กลาเข้ามาด้วยความสงสัยจ้องหน้าเหมือนจะถามรับพิมพ์ป้ายหลังแขนขึ้นเช็ดเหงื่อที่กองพราวอยู่ที่ขนตาใช้นิ้วเสยปีกหัวขึ้นเล็กน้อยแล้ววุ้ยปาขึ้นไปบนหน้าผาที่เตี้ยเหนือศีรษะของทุกคนที่ชุมนุมกันอยู่ขณะในจานทั้งสามแงขึ้นมองตามสัญญาณชี้บอกนั้นแล้วพากันชะงักนิ่งกันไปชั่วขณะศีรษะเก่าๆของมนุษย์3ศีรษะเสียบอยู่บนปลายไม้ปักเรียงได้ระยะกันอยู่บนตอนบนของหน้าผาที่สูงขึ้นไปประมาณ10 เมตรนั้นและเห็นผมเป็นกระเซิงถูกลมพัดอยู่ไปมาในตาตัวหัวและฟันที่สีแยะน่ากลัวสีดำคล้ำแห้งเกิดเพราะตากแดดตากฝนมานานหมายความว่ายังไงใครคนหนึ่งหลุดปากออกมาด้วยเสียงกระซิบแห้งผากดูเหมือนว่าจะเป็นนักมนุษย์วิทยาสาวนั่นเองเรากำลังจะผ่านเข้ามาถึงด่านแรกของมันแล้วนั่นก็คือประตูผีแปลว่าอะไรประตูผีน่ะชายยันถามเสียงเหือดรีตาจ้องขึ้นไปยัง3ศีรษะอันปักเสียบไม้อยู่นั้นด้วยความรู้สึกอันไม่อาจจะกล่าวถูกประตูผีคือพรมแดนด้านนอกของหมู่บ้านมันหัวของเหยื่อจะถูกตัดมาเสียบปักไว้เพื่อหมายความว่าให้ช่วยเฝ้าปากทางเป็นบริวารของเทวรูปอินคาคนแปลกถิ่นหรือศัตรูที่จะแผ่วพานเข้ามาผีที่มันตัดหัวไว้ให้เป็นยามเฝ้าจะรายงานไปยังอินคาและอินคาก็จะเข้าไปดลใจบอกมุมบาหมอผีอีกทีนึงมันเชื่อเช่นนั้นทุกด้านที่จะเข้าถิ่นของมันในรัศมี5 กิโลเมตรก็จะมีประตูผีไว้อย่างนี้ทุกด้านถ้าอย่างนั้นเราก็เข้าใกล้ถิ่นของมันเข้ามาเต็มทีแล้วหัวหน้าคณะพูดแผ่วต่ำจ้องตาเขารับพิมพ์นิ่งไปอึดใจยังไม่ตอบว่าอะไรทั้งสิ้นทำมือเป็นสัญญาณให้ทุกคนสงบรวมกลุ่มอยู่กับที่ชั่วคราวก่อนตนเองออกเดินสำรวจไปตามเส้นทางอันแยกแยะคดเคี้ยวตัดกันไปมาเรากับเส้นทางเขาวงกฏนั้นพร้อมทั้งตรวจดูตามพื้นและป่ารกรอบด้านอย่างระมัดระวังพื้นเหล่านั้นเป็นดินแข็งสลับไปกับก้อนหินยากที่จะหาร่องรอยใดๆได้แต่อย่างไรก็ตามสัญชาตญาณพรานบอกก็ได้ทันทีว่าหนทางอันแลเป็นเทือกลงเตียนที่เห็นอยู่เหล่านี้แม้ลักษณะมันจะแลดูผาดคล้ายด่านสัตว์กว้างเพียงประมาณ2 ฟุตเศษคดเคี้ยวเลี้ยวเลาะไประหว่างปุ่มผม2 ฝั่งแต่มันก็ผิดแปลกไปกว่าด่านสัตว์โดยทั่วไปเพราะความเกลี้ยงเกลาของมันชนิดที่แม้แต่หญ้าสักต้นก็ไม่สามารถจะขึ้นบนทางเหล่านั้นได้มันน่าจะเป็นทางเดินประจำของมนุษย์เสียมากกว่าแบบเดียวกับหนทางที่นำเข้าสู่หมู่บ้านคนทั้งหลายการใช้เป็นทางผ่านไปมาอยู่ประจำและด้วยปริมาณของคนเดินผ่านเป็นจำนวนมากทำให้เกิดเส้นทางเรียบล่องเหล่านี้ขึ้นบุญคำผู้ย่องตามหลังเข้ามาอย่างเงียบกริบก้มลงเอาจมูกลงฟุตฟิตแล้วก็กระซิบบุญคำได้กลิ่นมันป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้นี่เป็นทางเดินที่มันใช้อยู่เป็นประจำจมูกของตะพรานเท่าจับว่าเลวที่สุดสำหรับกลิ่นเมืองเพราะขนาดแอมโมเนียที่คนทั่วไปดมแล้วสำลักตาตั้งแกดมก็ยังเฉยๆไม่รู้สึกอะไรเลยน้ำหอมทุกยี่ห้อต่อให้ดีวิเศษสักขนาดไหนแกก็ไม่เคยสนใจรู้ในกลิ่นของมันแต่สำหรับสาปาแล้วเที่ยงนะไม่ต้องเห็นรอยใดๆทั้งสิ้นเพียงแต่ดมเอาจากพื้นดินก้อนหินหรือโคนไม้ที่สรรพสัตว์เหล่านั้นเฉียดพันไปเท่านั้นแกก็สามารถบอกได้อย่างแม่นยำว่ามันคืออะไรล่วงหน้าผ่านไปนานสักเท่าใดนี่เป็นสิ่งลึกลับที่เราพิมพ์เองก็ยังจับเคล็ดหาเหตุผลในการคาดคะเนได้ถูกต้องของแกไม่ได้แต่เขาก็ได้เห็นประจักษ์มาแล้วโดยไม่กล้ามองข้ามเสียและในยามนี้การสำรวจด้วยจมูกผีของบุญคำตรงกันกับการสำรวจด้วยสายตาอันจัดเจนของเขาอึดใจนั้นเองก็แล้วไปสะดุดเข้ากับกองเฟืองเล็กๆก้อนนึงขึ้นอยู่ตีนโขดหินริมทางห่างจากเบื้องหน้าของเขาออกไปราว19ส่วนหนึ่งของใบเฟืองเหล่านั้นยับลู่ลงมาติดพื้นมองเห็นได้ถนัดจากใบอันดกที่ขึ้นปกคลุมแผ่เป็นพุ่มเขียวเขาเคลื่อนตรงเข้าไปโดยเร็วสุดลงนั่งสำรวจแล้วก็พบรอยเท้าเขาอย่างถนัดตะนีเพราะตีนโขดหินตำแหน่งนั้นเป็นบริเวณตาน้ำพื้นดินอ่อนเปียกชุ่มตรงที่รอยตีนเหยียบลงไปน้ำยังไหลซึมเข้ามารินๆและใบเฟืองที่แหลกเพราะถูกน้ำหนักตัวกดลงไปก็ยังสดอยู่มันผ่านมาไม่ถึงชั่วโมงนี้เองเขากวาดสายตาอย่างระแวงไปรอบด้านป่ายังอยู่ในอาการสงบเงียบงันไม่มีสิ่งใดกระตกกระตากอยู่ตามเดิมแต่แล้วก็ประทับไรเฟิลขึ้นอย่างรวดเร็วเพราะปรากฏเสียงป่าลั่นสวบสาบขึ้นตรงพลวงเบื้องหน้าบุญคำเองก็หมุนตัววุฒิขวาคนไม้วาดปืนด้วยสัญชาตญาณอันฉับไวของแกเขาว่าทั้งเขาและบุญคำก็จ้องปืนค้ำอยู่เช่นนั้นค่อยๆผ่อนลมหายใจออกมาได้สิ่งที่โผล่ออกมาเห็นคือชะมดแผลตัวนึงใหญ่ขนาดเกือบเท่าเสือดาวมันพุ่งปราดจากปลายฟันในออกมายืนอยู่กลางทางเดินแล้วโจรแผลวเงียบหายไปหลังโคนไม้ใหญ่ด้านตรงข้ามเหมือนลมโชยกลิ่นมนุษย์ทั้งสองนั่งซุ่มอยู่อีกพักใหญ่มีเสียงนกว่าร้องโวยมาจากเนินสูงขึ้นไปครั้งหนึ่งคล้ายๆจะเป็นเสียงกูตะโกนของคนต่อมาก็เป็นเสียงคิกครอกของข้างดำ2-3 ตัวและเสียงที่มันโจรสู้ซ่าไปตามยอดไม้แต่ครู่เดียวก็สงบลงตามเดิมบุญคำค่อยๆก้มเอาหัวแนบพื้นแล้วเงยขึ้นสั่นหัวช้าๆเป็นความหมายว่ายังจับเสียงอะไรไม่ได้แต่เขาหน้ากดเต็มไปด้วยความกังขาคลางแคลงรับพินลุกขึ้นพยักหน้าชวนแกเดินกลับไปยังจุดรวมของทางหลายสายที่มาบรรจบกันตรงหน้าผาตัดซึ่งให้คณะทั้งหมดหยุดรอคอยอยู่ขณะที่เขาโผล่มาถึงก็พบว่าคนเหล่านั้นอยู่ในลักษณะระวังตัวเตรียมพร้อมตามที่ศูนย์กำลังต่างๆยังไม่ประมาทคงจะสังเกตถึงสิ่งผิดปกตินั้นได้อยู่เหมือนกันเมื่อตะกี้เสียงเหมือนคนกูแล้วก็มีเสียงข้างเตือนเชี่ยถากระซิบเสียงนกว่าครับ
พรานใหญ่ตอบมองไปทางโจลูซึ่งบัดนี้ขยินกดคอให้นั่งยองๆอยู่หลังต้นหินใหญ่ก้อนหนึ่งพร้อมทั้งมีดที่จ่อไททอยได้ร่องรอยอะไรบ้างไหมใช้ยันถามระยะทางจากนี้เป็นต้นไปเราต้องเพิ่มความระมัดระวังทุกฝีก้าวมันอาจเห็นเราเมื่อไหร่ก็ได้แล้วก็กองลาดตระเวนของมันปนเปลี่ยนอยู่แถวนี้ทั่วไปหมดเส้นทางที่เราเห็นอยู่เหล่านี้เป็นทางเดินของพวกมันทั้งนั้นแหละไม่ใช่ดันสัตว์ผมกำลังจะหาทางอ้อมออกไปพ้นเส้นทางของพวกมันถ้ามันเห็นเราเมื่อไหร่แผนของเราเปลี่ยนแปลงไปหมดเราต้องเข้าถึงใจกลางชมรมถึงตัวเมียก่อนที่มันจะไหวทันหัวหน้าคณะพึมพำแล้วเมื่อตะกี้นี้ล่ะคุณเรียกจะรู้มาพูดอะไรอดีตนายทหารปืนใหญ่ซักมาอีกเพราะไม่สามารถเข้าใจภาษาได้ผมต้องการให้มันนำเราออกให้พ้นสายตาโดยลาดตระเวนของมันซึ่งมันควรจะรู้ดีตลอดเวลามันนำเรามาในลักษณะเจตนาจะผ่านเส้นทางให้พวกมันเห็นและถ้าพวกมันเห็นรู้ตัวล่วงหน้าเมื่อไหร่ไม่เพียงแต่จะเสียแผนเท่านั้นพวกเราก็จะถูกมันฆ่าตายหมดก่อนที่จะทำอะไรได้เจ้ารู้มันหมดว่าอย่างนั้นใช้ยันแยกเขี้ยวหันควักไปทางเฉลยคำรามออกมาไอ้นี่ไม่เชื่อแฮะมันน่ายิงทิ้งนะทำไมห่วงเรื่องเอาตัวเป็นประกันก็จะซัดแล้วเล่ห์เหลี่ยมพวกไม้จากนั้นเนี่ยอย่าไปว่าอะไรมันเลยนั่นเป็นความฉลาดที่จะเอาตัวรอดแล้วก็กลับสถานการณ์ให้พวกเราตกเป็นเหยื่อของมันเมื่อเรารู้ทันก็หาทางแก้ไขเอาเชิดถามว่ายังไม่ทันจะขาดคำเขานั่นเองทุกคนก็ต้องสะดุ้งขึ้นพร้อมกันในบัดนั้นมีหินขนาดกำปั้นก้อนนึงหล่นลงมาจากหน้าผาอันเป็นประตูผีของสารเขียวเหนือศีรษะขึ้นไปเกือบถูกคณะทุกคนที่ยืนปรึกษากันอยู่ทั้งหมดเพนแยกออกจากการขยับปืนพร้อมทั้งเงยกวักขึ้นไปก็พบร่างนึงยืนเด่นอยู่ในระหว่างเสาที่ปักศีรษะมนุษย์นั้นเราพินโดดลูกเดียวปัดไรเพื่อนทุกดารินซึ่งขึ้นมาอยู่ในระดับสายตาเลยเบนพ้นแนวออกไปยานั่งจบเถอะเขาร้องมีไปนิดเดียวเท่านั้นสำหรับนักมนุษยวิทยาศาสตร์มีความไวเหนือกว่าทุกคนในคณะเกี่ยวกับการลั่นกระสุนเข้าใส่เป้าหมายโดยไม่เคยตรวจดูให้ถี่ถ้วนว่าเป้าหมายนั้นเป็นอะไรมันเนื่องมาจากความตื่นเต้นและหวาดกลัวตามประสาผู้หญิงซึ่งประสาทไม่มั่นคงนักนั่นเองเจ้ากองเหลือเกิผู้แยกหายจากคณะไปร่วมครึ่งชั่วโมงนับตั้งแต่เห็นกันครั้งสุดท้ายบัดนี้ยืนโบกไม้โบกมืออาการกระสับกระส่ายรุกรนอยู่บนยอดผาเตี้ยๆตำแหน่งนั้นลักษณะของมันต้องการจะบอกอะไรสักอย่างหนึ่งแต่เป็นการตีใบไม่ยอมให้เสียงใดๆทั้งสิ้นเราพี่กระโดดออกไปโบกมือตีใบเป็นสัญญาณตอบแต่ก็ยังไม่สามารถเข้าใจอะไรกันได้ในที่สุดมันก็โหนตัวไต่ลงมาทางรากไม้และแง่หินอย่างรีบร้อนพอลงมาถึงพื้นดินก็เล่นปราเข้ามาหาส่งภาษาเรียวเปลือยกับพรานใหญ่ลักษณะกระซิบกระซาบรับผิดก็โจรกลับไปยังคณะนายจ้างกองลาดตระเวนของสารเขียว3 คนกำลังเดินลงเนินตรงมาตรงนี้ครับเจ้าก็เห็นประสาทของทุกคนเครียดขึ้นในทันทีนั้นมันรู้ถึงการมาของพวกเราแล้วหรือเปล่าเชี่ยถาถามสลับเรานิ่งกึ่งอัตโนมัติลงจากไหลในขณะที่สายร่วงตายของเขายังขยับลูกเลือดขึ้นนกจุด375แมกนัมของมาเรียเกิดบอกว่ามันเดินกันมาตามทางอย่างสบายผมคิดว่ามันยังคงไม่รู้3 คนแน่เหรอมีมากกว่านั้นหรือเปล่ามันเห็นเพียง3 คนเอาไงหลบให้มันผ่านไปหรือจะเก็บใช้ยันสอดมาโดยเร็วระหว่างที่พรานใหญ่ช่างใจหัวหน้าคณะก็สั่งมาอย่างเฉียบขาดว่าปล่อยไม่ได้ถึงยังไงถ้าผ่านที่นี่ไปมันจะต้องรู้ถึงการมาของเราแน่เก็บเงียบให้หมดอย่าใช้ปืนเลยเป็นอันขาดรับพินหมุนซ้ายหมุนขวาอย่างกระสับกระส่ายหันไปสอบซักเกอร์โดยเร็วอีก2-3 ประโยคบอกกับคณะนายจ้างรีบบ่นว่าผู้คนชายสู้เตะไปพร้อมนะครับผมกับเงยซ้ายบุญคำ3 คนจะจัดการกับมันเองว่าแล้วเขาก็หันไปออกคำสั่งกับคนเหล่านั้นทุกสิ่งทุกอย่างดำเนินไปชนิดแข่งกับเวลาและด้วยการเข้าใจหน้าที่ของกันและกันโดยไม่จำเป็นจะต้องพูดกันให้ยืดยาวเชิดถาดารินชัยยันปืนพร้อมอยู่ในมือเข้าประจำที่กำบังชัยยันลากยกเกิร์ให้เขาไปรวมกลุ่มอยู่ด้วยขณะนั้นเองลูกก็ขยับตัวกระสับกระส่ายอย่างสอบพิรุธทำท่าจะปลุกลุกขึ้นยืนส่งเสียงร้องเป็นสัญญาณขึ้นขาหยิบทุบโครงลงไปที่คอตองขมำหน้าไปคว่ำอยู่กับพื้นเจ้าอดีตนักเลงโตหลงช้างเอาผ้าเขียวมัดปากไว้ป้องกันไม่ให้ส่งเสียงใดๆขึ้นมาได้แล้วขึ้นนั่งทับหลังมีดจ่ออยู่ที่กระเดื่องขยับเฉือนเบาๆจนหนังกระพร้าชั้นนอกขาดเลือดไหลซึมออกมาเจ้ารู้น้องตัวแข็งไม่กล้ากระดิกกระเดี่ยรับพินวางไรเฟิลดึงมีดโบวีประจำตัวออกจากเอวมาถือกระชับไว้มั่นบุญคำกับเงียทรายฝากปืนไว้กับคณะนายจ้างเช่นกันบุญคำนั้นชักมีดหมออันเป็นดาบหัวตัดของแกขึ้นมาจ่อเหนือหัวส่วนเงียทรายถอดมีดสุยออกจากฝักอย่างใจเย็นโดยไม่จำเป็นต้องนัดแนะหรือพูดคำใดอีกเลยพรานใหญ่พุ่งปราดด้วยฝีเท้าย่องของเสือตรงออกไปยังทางด่านเบื้องหน้าโดยทิศทางที่ชี้บอกของเกิร์บุญคำกับเงียทรายก็ติดหลักไปราวกับเงาผีณบัดนี้ทั้ง3แปรสภาพเป็นเสือพรานไปแล้วการเก็บเหยื่อจะต้องกระทำการอย่างเงียบเชียบที่สุดนั่นหมายถึงการจู่เข้าประชิดตัวและการขึ้นเข้าหามนุษย์กินคนเผ่าสารเขียวจนถึงตัวโดยไม่เปิดโอกาสให้มันรู้ตัวได้เลยนั่นคือการย่องเข้าหาเสือลายพาดกรอนเราดีๆนี่เองการเสียจังหวะพลั้งพลาดแม้ในช่วงพริบตาเดียวแทนที่จะเป็นฝ่ายล่าก็จะกลายเป็นฝ่ายถูกล่าในทันทีข้อนี้รับพินไพรวันย่อมตระหนักดีแต่ก็ไม่มีทางเลือกอย่างอื่นตราบใดก็ตามที่ปืนไม่สามารถจะนำมาใช้ได้ในภาวะเช่นนี้พอพ้นทางของเบื้องหน้าทั้ง3ก็แยกเข้าป่าริมทางเคลื่อนไหวไปอย่างระวังไม่ให้เกิดเสียงพร้อมทั้งคอยเงี่ยหูสลับกับฟังบุญคำบุกล้ำไปเบื้องหน้าเพราะหูผีของแกดีกว่าหูธรรมดาของเขาเงยซ้ายก้มๆเงยๆลอดกิ่งไม้ยืนมาทางด้านหลังสีหน้าของจอมทันีจรเฉยเมยปราศจากความรู้สึกใดๆให้อ่านออกอันเป็นคุณลักษณะประจำตัวอึดใจใหญ่ต่อมาอาพรานเท่าก็นอนฟังกับแผ่นดินอีกช่วงครู่เดียวก็ลุกขึ้นชี้มือเป็นสัญญาณบุ้ยใบให้ทราบว่าทิศทางสวนเข้ามาของมันมาจากทางแยกด้านซ้ายมือพร้อมกันบุญคำก็กระโจนข้ามทางตัดไปอีกฝั่งหนึ่งแยกจากหัวเลี้ยวเข้าหลบซุ่มอยู่หลังซุ้มไม้รับพินย่องเข้าแฝงตัวอยู่ที่จอมปลวกเยื้องกับที่ซุ่มของบุญคำเล็กน้อยส่วนเงยซ้ายอยู่ที่โคนไม้ใหญ่หายแวบราวกับผีไปที่นั่นเสียงตีนมากกว่า1 คู่เดินย่ำมาทางเบาๆแต่ก็แววมาให้ดินอย่างถนัดท่ามกลางความเงียบสงัดต่อมาก็มีเสียงพูดคุยกันพึมพำแสดงว่าพวกมันพากันเดินมาตามสบายไม่ได้เฉลียวคิดระวังตนใดๆเลยรับพินสูดลมหายใจเข้าปอดลึกอีกมือนึงลูกคลำแผ่วเบาอยู่ที่โคมมีดชำเลืองไปทางบุญคำเห็นแอบสงบอยู่ที่นั่นแต่เจ้าเงยซ้ายหายไปเหมือนมันไม่ได้ร่วมมาด้วยครั้นแล้วจากหนทางแคบๆเป็นช่องยาวเหยียดตัดไปในระหว่างป่ารก2 ฝั่งนั้นต้นเหตุของการทำให้นกว่าร้องและข้างทักมันผู้ใหญ่นี้ก็ปรากฏขึ้นให้เห็นตรงตามคำรายงานของเจ้าเกิดทุกอย่างสารเขียว3 คนพากันเดินเรียงเดี่ยวชิดกันมาตามทางนั้นเป็นชายชะกันร่างล่ำสันแข็งแรงส่วนสูงเพียงไม่เกิน5 ฟุตอย่างเงาสลัวของกิ่งไม้ที่คลุมทึบอยู่เบื้องบนทำให้มองดูเหมือนลิงขโมยเจ้าคนหน้ากับคนกลางถือดาบใบใหญ่ส่วนคนหลังแบกออกยาวท่วมหัวเสียงมันคุยกันมาพึมพำเหมือนมีกินพึ่งไม่มีการสำเนียกถึงภัยระวังตัวใดๆทั้งสิ้นพรานใหญ่พยักหน้ากับบุญคำเป็นความหมายแล้วกลานอ้อมจอมปลวกไปอีกหน้าหนึ่งสงบนิ่งรอคอยโอกาสให้มันผ่านทางเข้ามาใกล้แทบจะไม่ยอมหายใจใกล้เข้ามาและใกล้เข้ามาเป็นลำดับจากหนทางที่จะต้องผ่านตำแหน่งส้มประหนึ่งพยักร้ายคอยเหยื่อ
และแล้วในที่สุดพวกมันก็เดินเข้ามาถึงผ่านหน้าคล้อยหลังตำแหน่งหลบซ่อนห่างออกไปเพียงวาเศษเอาวันพรานใหญ่ร้องให้สัญญาณพร้อมกับเขาก็พุ่งพรวดออกมาจากที่ซ่อนแขนซ้ายตวัดล็อกคอคนหลังสุดเสือกปลายมีดเต็มเดียวเข้าไปบริเวณสีข้างหน้าหลังเหนือเอวขึ้นมาเล็กน้อยอันเป็นจุดตายแล้วกระชากมันบุกพังอาเซออกนอกทางพร้อมกับการเพ่นเข้าใส่ของเขาบุญคำก็โจรร่าออกมาฟันชั่วอย่างแม่นยำเข้าไปที่ก้านคอของเจ้าคนนั้นหัวหลุดห้อยลงแรงไปในพริบตาก่อนที่มันจะทันรู้ตัวว่าอะไรเป็นอะไรร่างที่ไม่มีคอวิ่งเตลิดออกนอกทางไป2-3 ก้าวก็ล้มพวบเลือดพุ่งกระฉูดไปสายเจ้าคนกลางหันขวามาทางด้านหลังพร้อมกับแผ่เสียงร้องอย่างตกใจแล้วมันก็โดนเขาใส่รถเพี้ยนด้วยดาบที่เงื้อสุดล่า2 มือหมายจะแล่งหัวเขาให้แบ่งออกเป็น2 สิ่งเป็นเวลาเดียวกับที่พรานใหญ่กำลังกระชากมีดของเขาออกจากหลังของเหยื่อและหันกลับมาเผชิญกับคมดาบอันน่าสยองนั้นเข้ามาพอดีชั่วพริบตา